นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับประเด็นที่จะถกกันวันนี้นะฮะต้องบอกว่าชาวบ้านนะฮะแถวชายแดนเขานั่งกันไม่ติดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกัมพูชาทำอะไรกันอยู่นะฮะอย่างนี้ครับมีความเคลื่อนไหวต่างๆนานาในหลายจุดนะครับเอาประเด็นแรกก่อนนะครับเราเพิ่งเคลียร์ที่พื้นที่ที่ทางกัมพูชาเนี่ยบุกรุกเข้ามาทำกินมา40 กว่าปีนะครับนั่นก็คือพื้นที่บ้านหนองจางเคลียร์ไปแล้วนะฮะไปมาอีกครับคุณผู้ชมตอนนี้บุกเข้ามาในพื้นที่ของไทยประมาณ10 กว่าไร่นะครับคุณผู้ชมมีทหารประกบชาวบ้านฝั่งกัมพูชาเข้ามาไถนาฮะมาทำนาในพื้นที่ในบ้านเราครับคุณผู้ชมและยังมีทหารประกบด้วยนะครับเฮ้ยเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยเฮ้ยแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าจนทหารไทยของเราต้องเข้าไปนะครับทหารพรานเปิด GPS ดูกันเลยนะบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพื้นที่ที่คุณอยู่นั้นมันไม่ใช่นะออกไปนะครับแต่แน่นอนแหละตรงนี้มันเป็นพื้นที่ราบคุณผู้ชมครับมันก็สามารถที่จะเดินเข้ามาได้ง่ายชาวบ้านก็เรียกร้องให้ตั้งรั้วหน่อยติดรั้วหน่อยนะครับเพื่อที่จะป้องกันปัญหาไปเลยนี่คือ1ประเด็นนะครับอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับ2สมรภูมินะก็คือปะทะกันทั้งยุทธศาสตร์ต่างๆที่งัดออกมาก็คือยุทธศาสตร์สายน้ำยั้งทัพที่ห้วยตามาเรียที่กัมพูชาเขามีการยิงปืนคอเช็คแนวตลอดเวลาเลยนะครับคุณผู้ชมใช่แล้วฮะเขาเช็คแนวยิงมาตลอดเวลาตรงนี้ก็ต้องจับตาดีๆนะครับแต่ที่สำคัญเรื่องใหญ่เขาบอกว่าเป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของกัมพูชาจับมือจูงมือกับพี่ใหญ่จีนครับคุณผู้ชมซ้อมรบเนี่ยโอ้โหทหารเป็นพันนายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรือรบก็ดียานเกราะก็ดีโดรนโจมตีก็ดีนะฮะและที่สำคัญครับเขาบอกมีสุนัขเป็นหุ่นยนต์สุนัขติดขีปนาวุธด้วยนะครับตกลงนี่เป็นการส่งสัญญาณของกัมพูชาหรือเปล่าว่าเขาพร้อมรบในรอบที่3ใช่หรือไม่แต่ไม่ต้องกังวลครับผบ.เหล่าทัพของไทยไม่ได้หวั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับจับมือกันเรียงหน้ากระดานโชว์ความเป็นปึกแผ่นนะครับและยังมีโฆษกกองทัพอากาศนะครับอุ้มเครื่องบินแต่เป็นโมเดลนะฮะเครื่องบินกริปเพนที่เขาบอกจะล้ำสมัยที่สุดนะฮะส่งมอบในปี 2572 เพื่อที่จะเป็นการส่งสัญญาณบอกกัมพูชาบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคุณไปฝึกกริปเพนใช่ไหมของเรานี่ล้ำสมัยแล้วนะครับนี่ฮะเราจะมีกริปเพนติดจรวดมหาเทพมีเดียร์มาบลัฟกันแบบเบาๆตรงนี้นะครับคุณผู้ชมส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ช่องจอมหลังจากที่ไทยไปบุกทลายอาณาจักรสแกมเมอร์ของกัมพูชานะครับทำให้เขาเสียหน้ากับชาวโลกอย่างมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับและแน่นอนกระทบกับจีนเทาทุนจีนเทาที่เป็นแหล่งสแกมเมอร์นะครับพื้นที่ตรงนี้กัมพูชาไม่ยอมฮะเขาจะต้องเข้ามายึดคืนให้ได้ทวงคืนให้ได้ป่วนกันทั้งวันทั้งคืนแล้วครับคุณผู้ชมเราจะต้องวางกันอย่างไรวางกลยุทธ์อย่างไรและการรบครั้งที่3มีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนติดตามกันนะครับคุณผู้ชมกับท่านแรกครับอดีตรองแม่ทัพภาคที่2และอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนะครับท่านพลโทกนกเนตระเขเวสนะครับสวัสดีครับท่านครับคุณทินส่วนซ้ายมือของผมครับอาจารย์พิเศษจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับอาจารย์โก้อาจารย์วรรัยวณิชกะครับสวัสดีครับอาจารย์โก้ครับขอบคุณทั้ง2ท่านที่เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะไอ้รถไถฮะรถไถคือมันเป็นแท็กติกอย่างหนึ่งหรือเปล่าเป็นลูกไม้เก่าๆหรือเปล่าท่านเอาอย่างนี้สถานการณ์ชายแดนกลับมาระอุอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อฝั่งกัมพูชารุกคืบเข้ามาแล้วเราก็มีการเปิดภาพก็คือเข้ามาลอบไถนาบนดินแผ่นดินของไทยครับนี่ฮะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นที่ฝั่งอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วชาวบ้านอ่างศิลาเขาทนไม่ไหวนะฮะร้องเรียนเข้ามาบอกว่ามีกลุ่มชาวกัมพูชานำรถไถบุกเข้ามาไถนาในฝั่งของไทยแบบหน้าตาเฉยแบบเหมือนกับว่าเป็นพื้นที่ของเขานะอาจารย์โก้ท่านกนกเข้ามาเฉยเลยครับเขาไถไปไถมานะ10 กว่าไร่แล้วนะครับโดยชาวบ้านให้ข้อมูลว่าตั้งแต่วันที่16-17 พฤษภาคมที่ผ่านมามีทหารกัมพูชาติดอาวุธนำคนเข้ามาลุกล้ำในพื้นที่ฝั่งไทยสั่งให้คนขับรถไถของไทยหยุดทำงานและอ้างสิทธิ์บอกว่าหากคนไทยทำกินได้ฝั่งกัมพูชาก็ต้องทำได้เหมือนกันฮะงานนี้
เจ้าของที่ดินและชาวบ้านในพื้นที่เดือดมาก ไม่พอใจเป็นอย่างมาก จนทหารพรานต้องเข้าไปตรวจสอบบริเวณหลักเขตที่ 48 ถึง 49 ใกล้กับแนวเส้นสีแดง คุณผู้ชมนี่ไปเจอแจ็คพอตครับ มีชาวกัมพูชากำลังขับรถไถดิน เตรียมที่จะทำเกษตรอยู่นะฮะ แถมงานนี้ไม่ได้มาเดี่ยว นี่ฐานกัมพูชามาด้วย คุมเชิงอยู่นะฮะ ประกบหลังเลยนะครับ จนทหารไทยงัดไม้เด็ดก็คือเปิดเครื่อง GPS กันเลยนะ ท่านกนกอาจารย์โก้ ยืนยันพิกัดดาวเทียมกันเดี๋ยวนั้นให้เห็นเลยแบบนี้เลย ที่ดินตรงนี้มันของไทยนะ ไปฟังเสียงกันหน่อยครับ เขาจะยอมแค่เขาจะไม่ทำแต่เขาก็จะไม่ให้เรามาทำผมก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าจะไม่ให้ผมมาทำ ดังนั้น ตัวนี้ เราก็ ดังนั้นผมก็จะไม่ให้มาทำสีแดงทั้งหมดนั่นนะซึ่งมันเยอะกว่าเราเยอะผมก็เลยบอกว่าพาเปิดชีวิตแล้วก็เดินพามาเดินว่าผมไม่ได้มาโกหกผมเอาหลักฐานมาที่รัฐบาลคุณกับรัฐบาลผมนี่คุยกันขีดไว้อย่างนี้เขาต้องยอมถอย ถ้าเขาไม่ถอยอ่ะมันชัดเจนว่ามันของไทย ถ้าเขาไม่ถอยผมก็ไม่ถอย คุณผู้ชมครับ ท่านกนกมาทหารก่อนเลยนะฮะอาจารย์โก้ขออนุญาตยุทธวิธีแบบนี้คือกัมพูชาเขาใช้ชาวบ้านเป็นทัพหน้า ครับ เหมือนที่เขาเวลามีปัญหาอะไรเขาจะใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์ อันนี้ก็เป็นวิธีการให้ทัพหน้าเข้ามายึดพื้นที่ มันเป็นวิธีเดิมๆที่ผ่านมาตลอดหรือเปล่าท่าน เขาใช้ในพื้นที่นี้มาทุกครั้งแหละครับ 48 49 เนี่ยมันจะมีเส้นอยู่ 2 เส้น ของ ครับ เราจะขีดเส้นสีน้ำเงิน ครับ นะครับ ใช่ ของเขมรก็จะขีดเส้นสีแดง ครับ แต่ตอนเนี้ยเขาเข้ามาถึงเส้นสีแดงนะทั้ มาง ถึง ที่ ฝั่งเรา เขมรไง อ๋อ เขมรสีนี่ฝั่งเขมร เออ นี่สีน้ำเงิน อ่าฮะ อันนี้สีแดง แบบนี้เลย อันี้ ใช่ไหม ฝั่งเรา แบบนี้เลยใช่ไหม ใช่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  อ่า นะครับทีนี้เขาข้ามเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมาหาเส้นสีแดง ครับ ทั้งที่ว่าที่เขาตกลงกันในพื้นที่เนี่ย อืม ระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยทั้งสองฝ่ายจะต้องไม่ไปทำอะไร แต่ตอนนี้เขาข้ามเข้ามาทำในเส้นสีแดงแล้วก็จะเลยออกมา แล้วทะลุไปด้วยนะฮะไป ครั ถึ บ งเส้นสีเหลืองด้วยซ้ำนะครับ ใช่ใช่ ซึ่งถ้ามันทะลุเส้นสีเหลืองนั่นเท่ากับว่าก็ทะลุเข้ามาดินแดนไทยเลย ถูกต้องฮะถูกต้อง จริง ๆเขาไม่ควรที่จะเข้ามาในที่เราถมเป็นสีแดงๆ เขาจะ ทั้หมด ต้อง เนี่ย เขาจะต้องไม่ข้ามเส้นสีน้ำเงินมานะครับ และฝ่ายไทยก็จะไม่ข้ามเส้นสีแดงเข้าไป เพราะมันเป็นการอ้างสิทธิ์ของทั้งสองฝ่าย ใช่ ที่ยังไม่ได้เคลียร์ ใช่ อ้างสิทธิ์กันแต่ละฝั่ง ซึ่งมีสิทธิ์ในการอ้าง ครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงเนี้ยที่เราถมแดงอ่อนๆตรงนี้นะ ฮะ ตรงนี้ห้ามเข้ามาเลย ใช่ แต่เขาทะลุมาเลยนะท่าน เนี่ยแหละวิธีการเขาถ้าไม่มีใครเฝ้าเขาก็จะขยับนะหน้ามึนตีมึนไปเรื่อย แล้วเขาก็จะได้ทำกิน แต่แล้วต่อไปเนี่ยเขาก็บอกว่า นี่พื้นที่ของผมนะ ผมทำกินนะนี่ไงเขาก็เอาไปอ้างกับคณะกรรมการ เวลาจะไปตกลงเรื่องเขตแดนกันเนี่ยนี่คือวิธีที่กัมพูชาเขาใช้ เขา ทุก เป็นอย่าง จุด นี้มาทุกยุคเลยป่ะฮะ ใช่ใช่ใช่ ในยุคที่โทษนะฮะตอนที่ท่านยังเป็นเกษียณก็แบบนี้เหมือนกัน ถ้าทางด้านผมเนี่ยเขาจะใช้ทหารมาก่อน อ๋อไม่ใช่ชาวบ้านเป็นทหาร ใช่ เข้า ใช่ มาก่อน เอาทหารเข้ามาก่อน อ่าฮะ ทหารเข้ามายึดนะครับมาอยู่ เสร็จแล้วก็ถึงเอาครอบครัวตามขึ้นมาแล้วก็ แต่แบบนี้คือเขาใช้ชาวบ้านมาไถนา อันนี้ชาวบ้านนำเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทำนาพื้นที่เกษตรกรรมเกษตรกรรมนะครับมีทำนาก็มีบางแห่งก็จะทำไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังนะครับเนี่ยเขาก็จะเข้ามาทำอย่างนี้ ซึ่งชาวบ้านเขาบอกงี้ รัฐบาลช่วยสร้างกำแพงให้หน่อยสร้างรั้วหรือแนวป้องกันให้มันชัดเจนสักทีเถอะ วิธีการแก้ไขปัญหานี้มันจะแก้ไงครับท่านในมุมของท่านกนก สร้างตรงไหนอะจะไปสร้างตรงไหน อย่าไปสร้างตรงเส้นสีแดงหรือจะไปสร้างตรงเส้นสีน้ำเงิน มันต้องตกลงกันให้ได้ก่อน ว่าจะเส้นไหนนะครับ เหมือนบ้านคุณทิงกับบ้านผมอะถ้าเผื่อว่าไม่ตกลงกันในเรื่องเส้น เส้นเข โฉ ต น แด ด นอ่ะ เส้นโฉนดของเราเนี่ยนะว่าจะเป็นเส้นไหนแล้วจะสร้างรั้วได้ไหมมันก็ต้องเส้นมาก่อนแล้วถึงจะสร้างรั้ว ซึ่งไอ้เส้นมันจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ก็เขาถึงพูดถึงเรื่อง JBC ไงนะคณะกรรมการที่จะปักปันเรื่องเขตแดนคือ JBC แต่ทีนี้ว่าไอ้รั้วที่สร้างกันตอนเนี้ยที่ไปสร้างเนี่ยไปสร้างอยู่ทางด้านจันทบุรี52 53 54นะครับกำลังสร้างอยู่ เห็นบอกว่าจะเสร็จเดือนหน้าประมาณ 1,300 เมตร ครับ อันนั้น อันนั้นมันมีเส้นแดนชัดเจนอยู่แล้วถูกต้ อั อง นนั้นคือหลักเขตถู หลั ก กเขต ต้อง ชัดเจนถูกต้อง แต่ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ยังไม่ถูกต้อง ยัง ก็คือว่า 46 47 48 ยังตกลงกันไม่ได้ แต่ 49 ตกลงกันได้ ได้แค่หลักเดียวนะครับ 49
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราก็คิดง่ายว่าตกลงเรื่องหลักเขตได้ แต่ระยะทางระหว่างหลักล่ะมันก็ต้องมีหลักย่อย ก่อนที่จะมีการสู้รบครั้งที่สองเนี่ยเราจะได้ยินว่าทั้งสองฝ่ายไทยและกัมพูชาเนี่ยไปหาหลักย่อยจาก 52 ไป 53 ครับ นะกำลังหาอยู่ แล้วมันยังไม่จบมันก็ยิงกัน เพราะฉะนั้นชาวบ้านที่เขาบอกว่าทนไม่ไหวอยากจะให้สร้างรั้วอันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่ามันยังไม่สามารถที่จะสร้างได้ เพราะถ้าจะสร้างก็ไม่รู้จะสร้างตรงไหนอีก ใช่ ไหมอาจารย์กูถ้าไปสร้างตรงฝั่งน้ำเงินเขาบอกให้เดี๋ยวก่อนนะ เขาก็ไม่ให้ฟัง ใช่ไหมมันล้ มันก็ทะเลาะกันเนี่ย ำแต่ถ้าเรามาสร้างตรง สีแดง สีแดงเราก็เสียเปรียบสิ เสร็จเลย ก็เสร็จไม่ได้ เขาก็บอกว่าเอ้า เข้าทาง ยอมรับ เขาเลย นั่นนะ ก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะแล้วมันจะไม่มีวันจบเลยอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นวิธีการที่เขาทำมาตลอด ถูกต้อง ยั่วยุมาตลอด ถูกต้องเพราะอะไร เพราะอะไรฮะ MOU 43ไงไอ้เส้นสีแดงมันเกิดขึ้นจากเส้น1 ต่อ 2 1 แสน ต่อ 2 แสนไอ้เส้นสีน้ำเงินนี่คือเราใช้หลัก1 ต่อ 50,000 นั่นแหละ มันไม่จบ ก็มันหลักการคนละอัน อ่า ยังยึดถือมันก็ไม่จบกันในตอนนี้ ก่อนที่จะกลับไปที่อาจารย์โก้นะครับตามรายงานข่าวด้านความมั่นคงยังมีข้อมูลอีกนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่านอกจากวิธีเนียนเข้ามาทำไร่ทำนา เพื่อที่จะเอาดินแดนไทยแล้วนะอาจารย์โก้ยังมีการใช้บันไดเชือกบันไดไม้ไผ่คล้ายๆบันไดลิงเนี่ยเพื่อที่จะปีนหน้าผาหรือแนวสันเขาเข้ามาในพื้นที่ที่ไม่มีหลักเขตแดนมันเป็นอย่างนี้เหรอในยุคท่าน ไอ้ เคยเจอไหม ไอ้ที่ไม่มีหลักเขตเนี่ยหลักเขตมันมีจากช่องสงำนะครับไปถึงชนชายทะเลที่ตราด ครับ แต่ไอ้ที่ไม่มีหลักเขตเนี่ยมันก็จากช่องสงำนะไปจนถึงช่องบกทางด้านทิศตะวันออกนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยบางทีมันก็เส้นเขตแดนที่เราทหารก็ใช้ก็ต้องใช้แผนที่1 ต่อ 50,000ใช่ไหม ครับ ถ้าใช้1 ต่อ 50,000น่ะบางพื้นที่เนี่ยมันก็จะอยู่ริมหน้าผา แต่บางพื้นที่มันอยู่เข้ามาข้างใน ครับ พออยู่เข้ามาพื้นที่ข้างในเสร็จปั๊บเนี่ยไอ้พื้นที่ที่เหลือตรงเนี้ยบางแห่งเนี่ยมันกว้างประมาณเกือบกิโลพอเกือบกิโลปั๊บเขมรเขาก็จะขึ้นจากข้างล่างขึ้นมาอยู่ นี่คือการที่เขาปีนขึ้นมาอยู่ตรงนี้ แล้วมาตั้งฐานทหารว้าว ตอนนี้มันไม่มีการสู้รบกันหลังจากวันที่ 27 ธันวา ครับ นะครับเขมรเขาสร้างทหารใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเขามีกำลังทหารเพิ่ม อ่าฮะ เขาก็เอามาวางเสริมตามจุดต่างๆ เพิ่ม อ่าฮะ เราเผลอถ้าเราไม่ไปป้องกันหรือไปยันเขาไว้เนี่ยเราเผลอเขาก็จะเข้ามาในเขตเรา แล้วก็จะมาสร้างฐานมาสร้างบังเกอร์เหมือนปราสาทคณาไงเห็นไหม ฮะ ปราสาทคณาเราต้องใช้กำลังผลักเขาออกไปใช่ไหมหรือจะเห็นชัดๆนี่ก็คือว่าไอ้ตรง 350 กับปราสาทตะควายด้านหลังทางทิศใต้เนี่ยนะมันก็จะเป็นไปดูมีต้นกล้วยด้วย อืม เขาขึ้นมาอยู่มาทำกินถึงพื้นที่นั้นคือนี่ก็คือว่าหลังจากทหารที่เขามาอยู่แล้ว ครับ เขาก็เอาครอบครัวมา แล้วเขาก็ปลูก แล้ว พืช ก็ ผักผลไม้ที่ ยาว ครับ นี่เราต้องไล่เขาลงไปอีกทีมันก็เหนื่อย ครับอาจารย์โก้ติดตามข่าวสารแน่นอนข่าวสารต่างๆในมุมของต่างประเทศด้วยอะไรด้วยถูกต้องไหมครับคราวเนี้ยอาจารย์โก้วิเคราะห์หน่อยว่ากัมพูชาตอนนี้ทำไมเริ่มกลับมามี movement หรือมีความเคลื่อนไหวถี่เหลือเกินตรงเนี้ยเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์เรื่องของการซ้อมรบกับจีนด้วย ครับผมคือยุทธวิธีของกัมพูชานี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ และไม่ใช่กัมพูชาทำประเทศเดียว ยกตัวอย่างนะครับ สหรัฐได้เท็กซัสนิวเม็กซิโกแคลิฟอร์เนียจากเม็กซิโกวิธีคล้ายแบบนี้ ส่งชาวบ้านไปตั้งรกรากก่อน ไปตั้งชุมชน ไปตั้งทำไร่ไปทำนา จนกระทั่งมีประชากรเยอะจำนวนหนึ่ง และใช้จำนวนนี้แหละอ้างความชอบธรรมว่านี่คือพื้นที่ของสหรัฐ และท้ายที่สุดก็กลายเป็นอย่างนั้น นี่คือวิธีเดียวที่สหรัฐใช้กับฮาวาย ทั้งเกาะก็เลยต้องกลายเป็นของสหรัฐ เพราะว่ามีชาวบ้านสหรัฐไปตั้งรกรากทำมาหากินมากมายจนกระทั่งลุกฮือขึ้น อ้างความชอบธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เขาเรียกว่า demographic warfare demographic คือประชากร warfare ก็คือสงครามประชากร อีกศัพท์หนึ่งเขาเรียกว่า weaponized migration weaponized ก็คือการติดอาวุธ migration ก็คือการอพยพติดอาวุธ ทีนี้เราก็ได้เห็นทางฝั่งกัมพูชา ไม่ใช่แค่ณตอนนี้แต่เป็น 10 ปีมาแล้ว ใช้ weaponized migration ส่งชาวบ้านเข้ามาตั้งรกรากตั้งชุมชนในพื้นแผ่นดินไทย รวมไปถึงการสร้างแม้กระทั่งอนุสาวรีย์และถ้าเราจำกันได้ตอนแรกเริ่มที่เรามีปัญหากันรอบนี้เมื่อประมาณปีกว่าที่แล้ว ถ้าจำกันได้กัมพูชา
จะอ้างว่าที่นี่เป็นพื้นที่ของเขาด้วยเหตุผลที่ว่าชาวบ้านกัมพูชาอาศัยที่นี่ตั้งรกรากที่นี่ทำอาชีพที่นี่มีอนุสาวรีย์ของเขาที่นี่ทั้งที่ไม่ใช่ที่ของเขานี่คือ weaponized migration และสิ่งนี้เขาก็พยายามทำอย่างต่อเนื่องรุกเข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งสามารถอ้างหาความชอบธรรมได้ว่าเพียงเพราะคนของเขาอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นที่นี่คือพื้นที่ของเขานั่นหมายความว่าการลาดตระเวนของหน่วยงานของเราจะต้องเข้มแข็งเพราะถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องไล่ออกเจอแบบนี้ต้องไล่ออกต้องไม่สามารถให้มาแม้กระทั่งตอกเสาเข็มแม้กระทั่งเข็มเดียวเพราะว่าถ้าเริ่มมันก็จะต่อยาวไปเรื่อยๆเรามีบทเรียนเรื่องนี้อยู่แล้วบ้านหนองจากใช่ไหมครับปล่อยให้เข้ามา10 กว่าปีจนกระทั่งตั้งชุมชนจนกระทั่งเขาใช้เรื่องนี้หาความชอบธรรมให้กับตัวเองได้โดยอ้างว่านี่พื้นที่ของเขาเพราะฉะนั้นในเมื่อเราได้ผลักเขาออกไปแล้วก็อย่าให้เขากลับมาใช้ยุทธวิธีเดิมแต่มันจะทำได้หรือเปล่าเพราะเขาใช้ยุทธวิธีเดิมมาตลอดแล้วเขาเหมือนได้ผลมาตลอดก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าทหารไทยแหละครับว่าจะทำได้หรือเปล่าชายแดนมันยาวไง700 กว่ากิโลเนี่ยมันก็จะมีช่องทางไอ้ที่เป็นภูเขานะก็จะเป็นช่องทางต่างๆแต่ที่เป็นพื้นราบเนี่ยมันถึงสามารถที่ช่องทางธรรมชาติมันเยอะเนี่ยมันยากลำบากในการที่จะป้องกันรักษาเพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ยต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาชาวบ้านในพื้นที่แบบนึงชาวบ้านฝั่งไทยใช่ก็คือเราไปทำกินกันเนี่ยเป็นหูเป็นตาแต่อย่าไปห้ามชาวบ้านออกนะครับทหารต้องมีหน้าที่ในการที่จะลาดตระเวนป้องกันความปลอดภัยแต่ชาวบ้านเนี่ยต้องไปทำมาหากินได้ในพื้นที่แต่ถ้าเบื่ออันตรายก็คือว่าพื้นที่ที่มีทุ่นระเบิดก็อย่าเข้าไปใกล้นะโอเคอันนี้คือวิธีการที่เขาใช้ชาวบ้านเข้ามาคล้ายๆเป็นทัพหน้าในการที่จะรุกคืบเข้ามาหาเรานะครับคุณผู้ชมครับแต่ในเวลาเดียวกันฝั่งทางด้านของทหารของกัมพูชาเองก็จูงมือพี่ใหญ่จีนนะครับในการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ภายใต้รหัส Golden Dragon มีทั้งเรือรบยานเกราะโดรมโจมตีต่างๆและที่สำคัญคุณผู้ชมครับมีหุ่นยนต์สุนัขติดขีปนาวุธมาโชว์แบบเต็มอัตราครับอันนี้เป็นการส่งสัญญาณให้ไทยใช่หรือไม่ว่าผมพร้อมนะผมมีสิ่งของเหล่านี้มีของเล่นเหล่านี้พร้อมที่จะลุยนะไทยว่าอย่างไรแน่นอนไทยไม่กลัวครับผบ.เหล่าทัพจับมือกันโชว์ความเป็นปึกแผ่นแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันต่อนะครับสุดท้ายสุดการรบรอบที่3ทั้งสองท่านมองว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับติดตามครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณกับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบางกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส่งใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพอร่อยนุ่มเนื้อฉ่ำมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้านสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกับไก่ต้มกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับท่านกนกนะครับและอาจารย์โก้นะครับเอาประเด็นเรื่องของจีนซ้อมรบกับกัมพูชากันหน่อยคุณผู้ชมครับข้อมูลสั้นๆนิดนึงนะครับก็คือการซ้อมรบครั้งนี้นะครับ
ชื่อว่า Golden Dragon นะครับเป็นการซ้อมรบร่วมระหว่างกองทัพจีนและกองทัพกัมพูชา ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกเนี่ย Golden Dragon นะตั้งแต่ปี 2016 ครั้งแรกนะครับแต่สำหรับการซ้อมรบครั้งนี้นะครับครั้งที่ 7 นะฮะถือเป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของทั้งสองประเทศ ใช้เวลาซ้อมรบนานถึง 2 สัปดาห์เต็มๆนะอาจารย์โก้แบ่งเป็น 2 แบบครับแบบแรกก็คือภาคพื้นดินและอากาศนะครับจัดขึ้นที่ศูนย์ฝึกในจังหวัดกัมปงชนังแล้วแบบที่ 2 ครับทางภาคทะเลและอากาศจัดขึ้นในน่านน้ำและน่านฟ้ารอบจังหวัดพระศรีอนุใช้ทหารร่วมกว่า 2,100 นายโดยเป็นทหารจีนระดับพระการถึง 845 นายนะครับยุทโธปกรณ์หนักจีนส่งเรือรบ 3 ลำเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ 2 ลำและยังมียานเกราะล้ำสมัยด้วยนะครับไฮไลท์สำคัญเปิดหน่อยทีมงานมาดูเจ้าสุนัขหน่อยนี่คือไฮไลท์สำคัญหุ่นยนต์สุนัขครับตัวนี้เป็นหุ่นยนต์สุนัขติดอาวุธโดยมีทั้งรุ่นที่ใช้ล่าตระเวนสอดแนมและรุ่นสำหรับพื้นที่การสู้รบในเมืองซึ่งสามารถติดปืนไรเฟิลและขีปนาวุธที่ใช้โจมตีเป้าหมายในอากาศได้นะครับนอกจากนี้นะจีนเตรียมส่งมอบเรือรบคอร์เวตนะซึ่งเป็นการต่อใหม่อ่ะจริงๆเขาทั้งหมด2 ลำหนึ่งไปแล้วใช่ไหมฮะอีกลำหนึ่งกำลังจะไปนะครับเขาบอกว่าจะช่วยอุดช่องโหว่และขีดความสามารถขยายขีดความสามารถทางทะเลของกัมพูชาได้อย่างมากเลยทีเดียวอาจารย์โก้การซ้อมรบครั้งนี้มันส่งสัญญาณอะไรมาให้เราหรือเปล่าโชว์ใหญ่เลยนะ เขามี Golden Dragon เราก็มี Cobra Gold เขามีมังกรทองเราก็มีงูเห่าทองคำ ใช่เขาว่าโกนี่คือที่เราฝึกกัน ที่เราซ้อมรบกับสหรัฐ สหรัฐ แต่ประเด็นคือทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการสื่อสารทางการเมืองยกตัวอย่างใช่ไหมครับโดนัลด์ทรัมป์ไปเจอสีจิ้นผิงโดนัลด์ทรัมป์กลับไปใครมาเจอสีจิ้นผิงวลาดิเมียร์ปูตินการสื่อสารทางการเมืองเหมือนกันเช่นกันนะครับแม้กระทั่งคลิปสุนัขติดขีปนาวุธส่งคลิปออกมานี่ก็คือการสื่อสารทางการเมืองทางเราอุ้มเครื่องบินกริปเปิลที่เป็นโมเดลนี่ก็คือการสื่อสารทางการเมืองสื่อสารง่ายๆYou know me little go มึงรู้จักกูน้อยไป มึงมีหมากูมีกริปเปิลใช่ไหมครับอะไรอย่างนี้คือก็สื่อสารกันไปเรียกง่ายๆว่าข่มกันไปข่มกันมาข่มกันไปข่มกันมาเมื่อกี้เอ่ยถึงเรื่องเรือคอร์เวตใช่ไหมครับอยากจะแตะนิดนึงคือเรือคอร์เวตเนี่ยเท่าที่เข้าใจก็คือว่าจีนยกให้2 ลำนะครับพร้อมกับอาวุธอื่นๆมูลค่าหลาย10 ล้าน US ดอลลาร์แลกกับการที่จีนนั้นสามารถใช้ฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชาทีนี้เรือรบคอร์เวต2 ลำเนี่ยที่จีนให้ทันสมัยมากล่าสุดมากแต่เป็นเรือรบขนาดเล็ก specialize ในการป้องกันฝั่งป้องกันชายฝั่งแล้วก็มีศักยภาพในการที่จะยิงตอร์ปิโดใส่เรือดำน้ำด้วยนะครับแต่ทางฝั่งไทยของเราเนี่ยเราก็มีคอร์เวต7 ลำเรามีฟริเกต7 ลำนะครับเราไม่ได้มีเรือดำน้ำเพราะเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์แต่ถ้าสมมติว่าเรื่องนั้นสอบเราก็มีเรือดำน้ำแต่ทีนี้เขาเพิ่มศักยภาพทางทะเลเขาเยอะแต่ว่ายังห่างไกลกับราชนาวีไทยเยอะมากถ้านับจำนวนเรือรบทั้งเล็กและใหญ่เราต้องกังวลไหมเราไม่ต้องกังวลกับคำขู่สิ่งที่เราต้องกังวลพื้นที่ท้องทะเลเราไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะครับคือฐานทัพเรือเรียมเนี่ยต้องยอมรับว่าทันสมัยมากเพราะว่าจีนเป็นคนสร้างระบบเรดาร์นี่เขาครอบคลุมหมดระบบยิงจรวดนี่เขาครอบคลุมหมดแต่มันเป็นฐานทัพที่จีนใช้จีนจะไม่มารบกับไทยสิ่งที่เขมรกัมพูชามีก็คือเรือคอร์เวต2 ลำนั้นซึ่งทำอะไรไทยไม่ได้มีไว้โชว์ผมเชื่อว่านายพลหลายคนก็ได้รับเงินทอนจากตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นก็มีไปแต่ไม่ใกล้เคียงเลยที่จะสู้แสนยานุภาพของราชนาวีไทยเช่นบนบกก็เหมือนกันจะเอาทหารใหม่จะฝึกรบมังกรทองกิ้งก่าทองอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถที่จะแตะต้องกองทัพไทยได้เลยแต่สิ่งที่เขาทำก็เพราะว่าเขาต้องการยั่วต้องการยุให้เกิดการปะทะให้เกิดการกดดันเกิดขึ้นและถ้าสมมติว่ามีสงครามสู้รบกันอีกรอบหนึ่งและไม่สามารถเจรจาทวิภาคีได้หรือถ้าเราฉีก MOU ฉีกอะไรก็แล้วแต่นั่นคือโอกาสที่จะฉุดกระชากลากถูประเทศไทยเข้าสู่เวทีโลกเพื่อที่จะให้ประเทศที่3ตัดสินเพื่อที่จะให้ UN หรือใครก็แล้วแต่ไกล่เกลี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ากัมพูชาไม่มีทางเลือกเหลือแล้วเจรจาทวิภาคีเราไม่คุยด้วยเขาก็ทำอะไรไม่ได้รบไม่มีทางชนะเหลือวิธีเดียวก็คือลากไทยไปสู่เวทีโลกก็คือเป้าหมายของเขาท่านกนกเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงครับหรือแสดงความคิดเห็นนิดนึงครับกับการซ้อมรบครั้งนี้แล้วก็สัญญาณที่กำลังสื่อมาเห็นด้วยครับกับอาจารย์โก้เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยนะครับหนทางเดียวคือพยายามที่จะ
ให้เราเปิดฉากการสู้รบถึงมี ให้เราเป็นคนเปิดฉากเข้าไป ใช่ไงให้เราเป็นโจรในสายตาของเวทีโลก ก็คือยั่วเราไปเรื่อยๆแหละ ใช่ จนเราไม่ไหว ไม่ไหวนะครับเขาถึงให้พยายามที่จะในแต่ละจุดเข้ามายั่วยุ เหมือนทำพร้อม ๆ กันเลยนะฮะ ใช่นี่คือสิ่งที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันนี้ แต่การสู้รบขนาดใหญ่เนี่ยเขาสู้เราไม่ได้นะครับ เพราะว่าอำนาจทางการทหารเนี่ยเขาน้อยกว่าเรานะครับเขาก็จะใช้วิธีอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่เขาทำนะครับ แล้วพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ไปซ้อมรบอย่างนี้แหละครับ ที่มาซ้อมรบกับจีนขนมาเยอะแยะมากมาย ให้ดูตอนขากลับส่วนมากจีนเขาก็จะทิ้งบางส่วนไว้ให้เขาไม่ได้ขนกลับหมด มาถึงพอซ้อมรบเสร็จแล้วปั๊บ เหมือนปีที่แล้วไงปีที่แล้วที่มันมีการสู้รบกันเนี่ยเขาก็มีอาวุธที่เหลือจากการซ้อมรบใช่แล้วก็เอามาใช้กับเรา แล้วก็เกือบหมดไปจนถึงต้องมีเครื่องบินจากเบลารุสเนี่ยมาลงใช่ไหมนั่นคือจะมาเติมแล้วเพราะว่าวันที่ 27เนี่ยเขมรเขายังไม่จริงๆแล้วเขายังไม่อยากหยุดยิงนะเขาจะรบต่อนะเพราะเขามีของมาเติมเนี่ยใช่ไหมแล้วแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหาอาวุธจากจีนจากกระบวนการสีเทาๆทั้งหลายนะครับเราก็ไปตัดเงินสแกมเมอร์ไงใช่ไหมรายได้เขาก็ลดลง ไประเบิดกล่องดวงใจเขาเลยแหละ ใช่นั่นแหละเขาก็ลดลงนั่นแหละแต่ว่าเขาก็ยังมีเงินที่เขาได้จากพวกนี้ที่เขายึดทรัพย์ยึดอะไรไว้อยู่ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ แต่การติดต่อที่เขาอยากจะซื้ออาวุธจากตุรกีมันก็ยังไม่สำเร็จ ครับ ยังไม่เข้ามา เพราะฉะนั้นการซ้อมรบครั้งนี้ท่านกนกเชื่อว่าจะต้องมีอาวุธบางส่วนที่ ใช่ ทางจีน ที่จีน ก็ ทิ้งไว้ให้ คือไม่เอากลับว่างั้นเถอะ ใช่ ก็ทิ้งไว้ให้ ใช่ครับนะ มันจะมีอนุภาพร้ายแรงมากขนาดไหนถ้าทิ้งเอาไว้ แล้วเกิดเขาบ้าเลือกขึ้นมาใช้กับเรานี่จะน่ากังวลไหมครับ น่าจะมีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ที่เขาจะให้เราต้องคอยติดตามข่าวนะครับ เราก็จะรู้ว่าเวลาที่เขาซ้อมรบกันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการสวนสนามใช่ไหมครับ ที่แสดงแสนยานุภาพ เหมือนภาพที่เราเห็นเมื่อปีที่แล้วไงว่ามีจรวดมีอะไรมาโชว์ของก่อนนั่นแหละเราก็จะเริ่มจับตามองว่าเขาได้อะไรมานะครับ โอเคแต่ที่แน่ๆวันนี้เราก็โชว์ของเหมือนกันนะท่าน ใช่วันนี้นะครับผบ.เหล่าทัพโชว์ความเข้มแข็งดับมั่นกัมพูชานะครับเมื่อวานนี้ที่กองบัญชาการกองทัพไทยมีการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับผู้บัญชาการนั่งเรียงแถวหน้ากระดานพร้อมครบทุกเหล่าทัพเลยนะฮะนี่ทุกเหล่าทัพอยู่ตรงนี้เลยนะครับแถมทั้งกองทัพอากาศยังให้ท่านโฆษกกองทัพอากาศเนี่ยอุ้มอะไรฮะนี่ฮะโมเดลเครื่องบินกริปเพนครับมาโชว์สื่อแบบจะๆเลยนะครับโดยจะเป็นรุ่นใหม่ที่จะมาในปี 2572 ครับใต้ท้องเนี่ยติดจรวดนำวิถีนะครับมีเดียอาวุธระดับเทพ7 ลูกนะฮะนี่ไม่รู้เป็นการบลัฟกลับหรือเปล่านะครับฝั่งกัมพูชาก็ปล่อยคลิปโชว์ส่งทหารไปฝึกบินเครื่องบินรบที่จีนด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามีภาพไหมเปิดนะฮะแม้ตอนนี้ฝั่งกัมพูชาเริ่มโชว์อาวุธทันสมัยแล้วนะครับการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของจีนและเขมรก็คือโชว์ของกันเต็มที่ของเราก็โชว์แต่เราโชว์แค่เครื่องบินกริปเพนที่เป็นโมเดลนะครับแต่ในมุมของอาจารย์โก้บอกว่าราชนาวีไทยของเราเข้มแข็งแรงกว่าของเขาเยอะถูกต้องไหมครับแต่ในมุมของท่านกนกมองว่าถ้ามาเปรียบเทียบทุกเหล่าทัพแล้วครับเรายังเหนือกว่าเขาเยอะอยู่เขาพยายามที่จะหาเหตุในแต่ละจุดนะครับยังเดี๋ยวก็จะพูดถึงที่ซามาเรียใช่ไหมนี่เขาพยายามหาเหตุอยู่เรื่อยในแต่ละจุดว่าเราจะรบกับเขาแบบไหนเราจะเปิดฉากยังไงเขาพยายามให้เราเปิดก่อนนะครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยเขาเปิดก่อนใช่ไหมอันนี้ครั้งที่3เขาก็อยากจะให้เราเปิดก่อนแต่ถามบอกว่าเปิดตอนนี้ได้ไหมไม่ได้นะเพราะว่าความพร้อมเขาอย่างเนี้ยถ้าเขาซ้อมรบเนี่ยเขาต้องดึงทหารที่ไปซ้อมใช่ไหมต้องหลังจากการซ้อมรบเสร็จกำลังก็ถึงจะสามารถที่จะมาใช้งานได้นะครับนี่ในเรื่องของกำลังพลก็จะกระจายอยู่ตามแนวชายแดนแต่มีทหารที่อยู่แนวหน้าแล้วเขาจะลบได้ไหมก็ยังลบไม่ได้ต้องอาวุธยิงมันก็ต้องมีการมาเติม อาวุธยิงเข้ามาอาวุธยิงเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ย
อาวุธยิงเนี่ยมันจะเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายด้วยอะไรด้วยน้ำมันต้องมีน้ำมันใส่ อันนี้น้ำมันก็ไปสู่นู่นตะวันออกกลาง ที่มีปัญหากันอยู่ ใช่ใช่ แล้วไม่รู้จะไปยังไงต่อด้วยนะ ใช่แต่แล้วจุดชนวนปั๊บเนี่ยถามว่าณปัจจุบันเนี่ยนานาชาติก็สนใจไหมถ้าเบื่อไทยจะลบกับกัมพูชา เอาจริงๆเลยสนใจไหมฮะ เขาก็ไปดูนู่นก่อนเลยตะวันออกกลางก่อนเลย ซึ่งมันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่าแล้วก็เทือนเรื่องเศรษฐกิจของทุกประเทศด้วย โอเค งั้นเกิดคำถามต่อมาคือว่าในมุมของท่านกนกเองมุมของอาจารย์โก้เองนะครับคิดว่าการรบครั้งที่3เนี่ยถ้าไปในวันข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นไหมนะครับแล้วถ้าในช่วงนี้มีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วถ้าเกิดขึ้นจริงสิ่งที่มันจะตามมาคืออะไรต้องจับตานะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับเขาบอกแค้นฝังหุ่นจากฝั่งกัมพูชาก็คือที่โอเสเม็ดซึ่งโอเสเม็ดเนี่ยเป็นจุดที่เป็นรังสแกมเมอร์ของเขานะครับแล้วเราก็ไปบุกพังอาณาจักรของเขาอาณาจักรจีนเทาซึ่งชั่วโมงนี้กัมพูชาส่งหน่วยพิเศษ ยิงปืนป่วนทั้งวันทั้งคืนเพื่อที่จะทวงคืนพื้นที่ให้ได้เลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันต่อสักครู่เดียวครับรอบ 5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม4รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วยเมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จเราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะอย่ายอมแพ้นะครับจำไว้นะคะเด็กสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไปเถียงครับยังอยู่กับอาจารย์โก้แล้วก็ท่านกนกนะฮะอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของการซ้อมรบนิดนึงอาจารย์โก้ท่านกนกนะครับก็คือทางด้านของฝั่งกัมพูชาก็มีการโชว์เปิดคลิปนะฮะว่าส่งนักบินของเขาไปซ้อมฝึกบินที่ประเทศจีนนะครับคุณผู้ชมคือเมื่อวานเนี่ยท่านโฆษกกองทัพอากาศนะครับท่านพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยนะซึ่งก็เคยมาในรายการถกไม่เถียงเนี่ยก็พูดไว้น่าสนใจนะท่านบอกไงรู้ไหมท่านบอกว่าการฝึกนักบินรบให้เชี่ยวชาญน่ะมันต้องใช้เวลาเป็น10 ปีนะไม่ใช่แบบว่า3 ปี 5 ปีจะบินได้เก่งนะไม่ใช่นะครับอย่างนี้แสดงว่ากัมพูชาบอกโอ้ยเนี่ยเราส่งนักรบเราไปนักบินไปฝึกซ้อมบินที่ประเทศจีนเอาจริงๆอ่ะที่ท่านสื่อสารแบบนี้กำลังจะบอกว่าเฮ้ยแบบนี้เราไม่ได้กังวลเลยแหละนะคุณไปฝึกรบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆมันใช้เวลาเป็น10 ปีในการที่จะสร้างนักบินมาถูกต้องไหมครับเพราะเรามีทั้งอะไรนะ F16 ใช่ไหมเรามี F16 มาเป็นหลาย10 ปีแล้วนะครับความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยมีมากกว่าเหนือกว่าเยอะถูกต้องไหมฮะมีกริปเพนด้วยฝึกกริปเพนด้วยใช่ไหมอาจารย์โก้เพราะฉะนั้นนี่เป็นการส่งสารไปที่ฝั่งของกัมพูชานะฮะคุณผู้ชมครับแต่เราตัดภาพกลับมาที่ฝั่งบ้านหนองจานกันหน่อยจังหวัดสระแก้วนะครับเป็นพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้มีชาวกัมพูชาเข้ามาแล้วเราก็สามารถผลักดันออกไปได้ถูกต้องไหมฮะเอาพื้นที่ที่ของเราคืนออกมานะครับคุณผู้ชมแต่เป็นพื้นที่เดียวกันนะครับที่เกิดเรื่อง
ขณะที่ทหารไทยกำลังปฏิบัติหน้าที่นะหน้างานเนี่ยขุดคูน้ำอยู่หลังแนวรั้วลวดหนามของเรา ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับมีกลุ่มคนจากฝั่งกัมพูชาเดินประชิดเข้ามาที่แนวรั้วแบบเนี้ยขนาดอยู่ในดินแดนของเรานะในเขตแดนของอาจารย์โก้มาเพื่อก่อกวนและหาเรื่องและที่น่าสังเกตคือกลุ่มคนดังกล่าวมีพระสงฆ์เป็นแกนนำในการตะโกนขับไล่ทหารไทยฮะและมีทหารกัมพูชาที่ใส่ชุดนอกเครื่องแบบก็คือกางเกงขาสั้นนะคุณผู้ชมครับสะพายอาวุธปืนเดินปะปนมาด้วยเมื่อถูกสั่งให้หยุดทำงานทหารไทยได้อธิบายกลับไปอย่างสุภาพบอกว่าพื้นที่ตรงนี้คือแผ่นดินไทยการขุดร่องน้ำก็เพื่อบริหารจัดการพื้นที่โดยไทยไม่ยอมเสียหน้าดินฝั่งตัวเองเพื่อให้ทางน้ำกลับไปไหลไปตามเดิมเท่ากับว่าฟังเหตุการณ์ก่อนนะฮะรถเสียหลักโซ่ขาขึ้นไม่ได้เลยนับหนึ่งมือลงไปสิล่ะก็ลงมึงจะเดินไปสิคุณก็ลงผมก็จะกลับอ้าวโอ้โหยากก็ซ่าครับเนาะเปิดมาเลยคือพอเราอธิบายแบบนี้อาจารย์โก้ฝั่งทหารกัมพูชาไม่ฟังนะครับก็ยังยืนการให้เราหยุดขุดนะครับแต่พอชี้แจงด้วยเหตุและผลไม่เป็นผลทหารไทยเลือกที่จะไม่ต่อความยาวสาวความยืดนะท่านกนกหันกลับไปขุดต่อฮะไม่สนใจขุดต่อครับไม่สนใจคำสั่งของฝั่งกัมพูชาใดทั้งสิ้นทำให้สุดท้ายฝั่งกัมพูชาต้องยอมถอยออกไปเองโดยไม่มีการปะทะด้วยอาวุธนะครับนี่ฮะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการขุดคลองตรงนี้มันมีความสำคัญกับเราอย่างไรครับเขมรเขามาขุดก่อนเขามาเปลี่ยนทางน้ำไหลพอเปลี่ยนทางน้ำไหลเนี่ยไอ้แถวเนี้ยมันใช้ทางน้ำไหลเนี่ยกำหนดเป็นเส้นเขตแดนเพราะว่าจากหลัก28ในพื้นที่ของทัพหนึ่งนะครับหลัก28ลงไปเนี่ยมันจะเป็นพื้นราบนะครับบางส่วนนะก็จะเป็นคลองนะใช้แบ่งกันแบ่งด้วยพื้นราบแบ่งด้วยคลองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขามาขุดก่อนพอเขามาขุดเราถึงชาวบ้านเขาร้องผมได้ยินข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอันนี้เขาเลยทหารไทยเราก็เลยไปขุดเพื่อว่าจะให้ร่องน้ำกลับไปเหมือนเดิมตามที่เคยมีอยู่เพราะเขาเป็นคนเปลี่ยนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมครับอาจารย์โก้แต่การที่เอาพระมานำพระมาเดินขบวนเป็นแกนนำในการตะโกนอาจารย์โก้มองเทคนิคของเขามันก็เดิมเหมือนเดิมนะมันเหมือนเดิมครับแต่สิ่งเราต้องมองที่จุดประสงค์ของเขาด้วยว่าเขาต้องการอะไรที่ทำแบบนี้มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การยั่วยุมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเกเรมันมีจุดประสงค์ก็กลับไปที่ท่านกนกพูดถึงก็คือว่าเราไม่อยากให้การปะทะสงครามกันเกิดขึ้นอีกนี่คือสิ่งที่เราไม่อยากแต่จุดประสงค์และยุทธวิธีของทางฝั่งกัมพูชาก็คือยั่วยุให้เกิดการปะทะขึ้นอีกโดยใช้วิธีเล็กๆน้อยๆนี่แหละเติมไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีการบันดาลโทสะอาจจะมีการชกกันที่ชายแดนอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและให้เรื่องมันบานปลายเพราะอีกนั่นแหละจุดประสงค์ท้ายสุดแล้วเขาต้องการรบแต่เขารู้ว่าเขาไม่ชนะจุดประสงค์ของเขาไม่ใช่เพื่อรบชนะจุดประสงค์ของเขาก็คือให้สถานการณ์มันบานปลายและอีกนั่นแหละลากไปเวทีโลกหนทางเดียวของเขาช่องทางเดียวของเขาเพราะฉะนั้นเราต้องย้ำตรงนี้ว่ามันเป็นเทคนิคของกัมพูชาทั้งหมดเพื่อที่จะที่อาจารย์โก้มองคือภาพรวมเลยคือสุดท้ายทำยังไงก็ได้ลากเราไปศาลโลกให้ได้แม้กระทั่งส่งพระมาก็ส่งพระมาสื่อสารว่าเอาสิมาสิชกสิยิงสิอยากอยู่แล้วรออยู่แล้วจะได้ไปฟ้องและบานปลายจะได้ไปฟ้องได้หาความชอบธรรมได้เขาหมดหนทางแล้วไม่มีหนทางอื่นครับก็อย่างที่ว่ารบก็แพ้เจรจาทุยภาคีก็ไปไหนไม่ได้มันมีหนทางเดียวไปเวทีโลกแต่ที่นี่เวทีโลกจะสนไม่สนนั่นอีกประเด็นหนึ่งแต่นั่นคือหนทางเดียวของเขาส่วนอีกที่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชมก็คือที่ช่องจอมตรงนี้เขาบอกกัมพูชาแค้นฝังหุ่นเรามากๆเพราะมันเป็นรังสแกมเมอร์เป็นสถานปฏิบัติการสแกมเมอร์ของเขาเป็นหัวใจหลักของเขาเลยเราไปทำลายเขาตรงนี้แหละครับพี่เล็กวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารออกมาเปิดเผยบอกว่าตำรวจระบุนะฮะว่าที่นี่ไม่ใช่เป็นการแค่หลอกลวงหรือค้ามนุษย์แต่มีถึงขั้นบังคับตัดตับตัดไตเอาไปขายมีอุปกรณ์การแพทย์ครบครันที่นี่
เดี๋ยวเราไปต่อกันในออนไลน์นะครับคุณผู้ชมนะเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงนะครับทางทีวีเราต้องลากันไปก่อนนะครับติดตามมานะครับขอบคุณท่านผู้ชมครับขอบคุณครับทั้งหมดนี้ก็ถกไม่เถียงลากันครับสวัสดีครับสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เลือกสิ่งที่ตกลงมีไม่มีอินฟลูไม่ต้องเปิดใช่ไหมเอาเหรอโอเคคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับทักทายกันเข้ามากดไลค์กดแชร์ส่งกันเข้ามาหน่อยนะครับโบโอเคครับคุณผู้ชมแป๊บนึงนะผมขอดูนิดนึงใครที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับแล้วก็ช่วยแชร์มีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาติกันหน่อยนะครับชาวกัมพูชาจริงๆมุกเดิมแต่เราต้องไม่ประมาทนะฮะมุกเดิมของเขามันก็มีโอกาสใช่ ที่จะเราอาจจะหลวมตัวและพลาดท่าได้มันเหนื่อยนะกว่าจะไล่เขาแต่ละจุดเนี่ย กลับเข้ามาครับคุณผู้ชม5 4 3 2ถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านพลโทกนกนะครับแล้วก็อาจารย์โก้วรนัยนะครับพูดคุยกันต่อฮะคุณผู้ชมเรื่องของกัมพูชานะฮะเราพอจะจับทางได้แล้วแหละว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรแล้วก็คงไม่หนีจากประเด็นเรื่องของพยายามที่จะยั่วยุเราให้เราหลงกลมันและนำไปสู่เวทีโลกศาลโลกเพราะว่าสุดท้ายสุดมันเป็นวิธีเดียวที่เขาจะเดินหน้าต่อได้ที่เขาจะเล่นกับเราได้เรายังยืนยันที่จะปิดด่านถูกต้องครับนั่นคือสิ่งที่เราทำถูกแล้วถูกต้องครับแล้วเราก็ยืนยันอย่างเนี้ยไม่คุยคือถ้าจะคุยก็ต้องคุยภายใต้เงื่อนไขเราอยากขอแถมนิดนึงได้ไหมแถมเยอะๆได้เลยแถมเยอะๆได้ใช่ไหมก็คือก่อนรายการเราก็พูดคุยกันว่ามันจะจบยังไงใช่ไหมครับดูเหมือนว่ามันไม่มีหนทางที่จะจบได้ไม่มีเส้นทางที่จะจบได้แต่นะครับแต่ผมมองว่าถ้ามันจะจบเนี่ยณตอนนี้มันคือโอกาสที่จะทำให้มันจบแต่ต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและรวดเร็วทำไมถึงบอกอย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะเวลาฟังอย่างนี้คุณผู้ชมเขาอาจจะตีความมาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดรวดเร็วให้เขาตีความไปรบให้มันจบเลยหรือไงจะไม่ตั้งกระดกใช่ไหมให้เขาตีความไปแต่เพราะว่าบริบทโลกณตอนนี้มันมีสูญญากาศกฎกติกาแทบไม่เหลือแล้วต้องขอบคุณประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์ที่กฎกติกาแทบไม่มีเหลือแล้วเพราะว่าผู้ที่คุมกติกาผู้ที่เป็นตำรวจโลกนั่นคือสหรัฐอเมริกาแต่ภายใต้โดนัลด์เจทรัมป์ไม่ใช่เพียงแค่สงครามอิหร่านนะรวมไปถึงการลักพาตัวผู้นำของเวเนซุเอลารวมถึงการจะขึ้นภาษีทั่วโลกจนกระทั่งศาลของสหรัฐเองบอกว่าทำไม่ได้รวมถึงการจะเอาแคนาดาจะเอากรีนแลนด์ต่างๆนานา108,900คือณตอนนี้มันไม่มีกติกาแล้วณตอนนี้สงครามยูเครนมันไม่ใช่ระหว่างยูเครนกับรัสเซียมันระหว่างนาโต้กับรัสเซียเพียงแค่ไม่มีกองกำลังนาโต้แต่อาวุธของนาโต้เต็มไปหมดณตอนนี้ช่องแคบฮอร์มุซก็ยังปิดอยู่ประเทศกลุ่มประเทศกอล์ฟก็พินาศแทบจะหมดแล้วอิสราเอลก็ยังยิงยังต้องการเลบานอนอิหร่านก็ยังไม่ยอมคือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วสูญญากาศมันมีณตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรทำณตอนนี้แต่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดรวดเร็วถ้าทำแล้วล้มเหลวก็รับผิดชอบกันเองนะผมถึงเน้นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและรวดเร็วเพราะว่าอะไรถึงณตอนนี้สูญญากาศณตอนนี้ถ้าหมดยุคทรัมป์ไปแล้วและ JD Vance ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีต่อไปคนต่อไปอาจจะเป็น Republican หรือ Democrat แต่ถ้าไม่ใช่สาวกของนิกายมาก้าซึ่งมีโดนัลด์ทรัมป์เป็นศาสดาโลกมันก็จะกลับคืนสู่กฎกติกาปกติซึ่งไม่ได้บอกว่าดีสุดไม่ได้บอกว่าเป็นธรรมแต่มันก็จะมีกฎกติกาของมันแต่ณตอนนี้คือสูญญากาศเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นหลากหลายประเทศรวมถึงกัมพูชาเองด้วย
ถึงได้ทำหลายๆอย่าง เพราะณตอนนี้กฎกติกาแทบไม่มี เห็นด้วยไหมครับประเด็นนี้สูญญากาศความหมายคือผมกำลังจะสื่อให้สรุปง่ายๆก็คือว่าตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมามีอำนาจในรอบที่2ครับในครั้งที่2ไอ้นี่เขาทำอะไรโดยที่เขาก็ไม่ได้สนใจกติกาทั้งสิ้นเลย ถูกต้อง นั่นหมายความว่าขนาดคนที่ถูกขนานนามว่าเป็นตำรวจโลกที่ต้องรักษากฎกติกาแต่ตัวเองก็ไม่ได้สนใจกฎกติกานั่นหมายความว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงเวลาที่งั้นทุกคนก็ไม่ต้องสนใจกติกาถ้าจะทำอะไรนี่คือสุญญากาศไม่ได้บอกว่าต้องทำนะไม่ได้บอกต้องทำแต่กำลังจะบอกว่ามันก็สามารถที่จะทำอะไรได้แหละขนาดตำรวจโลกยังทำเลยอ่ะยังสวนกติกาเลยเอาลักษณะภูมิประเทศมาประกอบกับที่อาจารย์พูดว่าหน้านี้เมื่อกี้เราเห็นไหมว่าเขากำลังพรวนดินไถอยู่ใช่ไหมแล้วก็ฝนก็ตกอยู่ทุกวันเริ่มตกอยู่พื้นดินเขาจะอ่อนเขาจะเคลื่อนย้ายอาวุธลำบากเพราะฉะนั้นนี่คือข้อได้เปรียบของเราอยู่ข้างบนเราสูงกว่าเราจะแข็งกว่าเราพูดแค่นี้ เราคงไม่ได้ลงรายละเอียดลึกผมเชื่อว่าพี่ๆทหารเขารู้กันอยู่ว่าต้องทำอะไรแต่ประเด็นคือจะทำหรือเปล่าไม่รู้เราไม่รู้นะโอเคแต่กำลังจะบอกช่วงนี้เป็นช่วงที่จะมีโอกาสในการที่จะปกป้องอธิปไตยของเราแบบแข็งขันครับไอ้ตรงไหนที่มันคาราคาซังอยู่ก็อันนั้นให้เขาเคลียร์ไปให้พี่ๆเขาเคลียร์ไปเราเป็นกำลังใจให้ประมาณนี้ถูกต้องไหมใช่ครับนั่นแสดงว่าเขาก็รู้ตัวเหมือนกันนะฝั่งกัมพูชาเขาก็ร้อนรนแล้วป่ะฮะเป็นเรื่องปกติคนมองการลบกับทหารมันก็ต้องมองเหมือนกันน่ะคล้ายๆกันนะครับผมพยายามบอกว่าถ้าเขาจะลบตอนเนี้ยนะหนึ่งนะซ้อมรบเสร็จก่อนถึงจะมาเติมกำลังนะพอเสร็จแล้วเนี่ยพอเติมกำลังเสร็จฝนตกเขาไม่คล่องแคล่วในการเคลื่อนที่เขาต้องอยู่บนถนนในการใช้ที่พื้นแข็งเพราะฉะนั้นยานรบเขาลำบากนี่ก็คือจุดอ่อนของเขานะครับถ้าวิเคราะห์แบบนี้เท่ากับว่าท่านกนกกำลังจะบอกว่ารอบที่3อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ใช่ไหมถ้าเขาเป็นคนเปิดก่อนเขาจะไม่เปิดเพราะเขาเปิดแล้วเขาเสียเปรียบไงใช่ไหมตอนนี้ยังไม่เปิดแต่เขาจะเปิดก่อนนะแต่เขายั่วมาตลอดเลยนะเขายั่วเรามาอย่างนี้ตลอดเลยนะเขายั่วยุก็ให้มันลบเฉพาะบริเวณไม่ได้ลบขนาดใหญ่แบบครั้งที่1ครั้งที่2เข้าใจไหมเฉพาะพื้นที่เป็นจุดเป็นจุดไปพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นจุดไปเขาจะยั่วยุอย่างนี้อย่างที่โอโซเมตก็ตามนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือบริเวณช่องจอมเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นอาณาจักรสแกมเมอร์นะอาจารย์โก้จุดนี้นะฮะกัมพูชาเขาบอกว่าแค้นฝังหุ่นมากๆนะครับเพราะว่าเสียหน้าต่อชาวโลกมากๆเลยเพราะทหารและตำรวจไทยบุกยึดอาณาจักรแก๊งคอร์เซนเตอร์สแกมเมอร์จีนแล้วพาสื่อต่างชาติลงพื้นที่ประจานหมดเลยประจานหมดเปลือกเลยนะครับคุณเล็กวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารได้ออกมาเปิดเผยว่ารายงานตำรวจระบุว่าที่นั่นไม่ใช่แค่หลอกลวงหรือค้ามนุษย์แต่มีถึงขั้นบังคับตัดตับตัดไตเอาไปขายมีอุปกรณ์การแพทย์ครบครันซึ่งตอนนี้กัมพูชาเสริมกำลังหน่วยพิเศษเข้ามาป่วนทั้งวันทั้งคืนตรงนี้นะฮะบริเวณเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนเล็กสร้างความวุ่นวายสร้างความเคลื่อนไหวตลอดเวลาเพื่อที่จะขอคืนพื้นที่อย่างน้อยครึ่งหนึ่งเอามาทำไมฮะเอาไปให้จีนเทาเนี่ยตอนนั้นจำได้ไหมที่เราไปบุกเนี่ยที่เราไปบุกลุยตรงนี้นะครับแต่ฝั่งไทยบอกเลยนะฮะบอกว่าเรายึดเผื่อไว้เพื่อเป็นแต้มต่อในการเจรจา JPC ถูกต้องไว้แล้วก่อนหน้านี้ถูกต้องครับตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมอาจารย์โก้มันไม่ใช่เรื่องของแค่ดินแดนแล้วแหละมันคือเรื่องของการเสียหน้าเสียตาและที่สำคัญเสียรายได้เพราะคงได้รายได้เยอะมากจากสแกมเมอร์จีนสิ่งที่สำคัญสุดไม่ว่าความขัดแย้งอันไหนการสู้รบอันไหนนั่นก็คือผลประโยชน์นะครับแล้วก็คือ Wall Street Journal ก็ระบุไว้แล้วว่า 40% ของ GDP ของกัมพูชาก็คือ Scam Industry นะครับแล้วเราทุกคนก็เข้าใจกันอยู่แล้วว่า Final Boss ของ Scam Industry ของกัมพูชาก็คือฮุนเซนนี่แหละทีนี้พื้นที่ตรงนี้เราก็ทำลายสแกมเมอร์ไปเยอะแล้วเราก็ยึดพื้นที่เขาไปซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าไอ้ 40% GDP เนี่ยโดนกระทบเสียหายหนักมากเสียเงินเสียผลประโยชน์เยอะมากเพราะฉะนั้นเขาต้องการคืนเขาไม่ได้ต้องการคืนเพื่อที่จะให้พื้นที่ให้ประชาชนชาวกัมพูชานั้นได้ทำมาหากินไม่ใช่ครับเขาต้องการพื้นที่ตรงนั้นมาสแกมต่อเพื่อที่จะต่อยอดกำไรผลผลิตของ
สแกมอินดัสทรีของเขาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ผลประโยชน์ เขาต้องเอาให้ได้ใช่ไหม เขาต้องเอาให้ได้ครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับทั้งสแกมเมอร์ทั้งคาสิโนทั้งฮุนเซนทั้งตระกูลฮุนทั้งอำนาจในการปกครองของประเทศกัมพูชาเกี่ยวข้องไปถึงจีนเทาเกี่ยวข้องไปถึงเครือข่ายเน็ตเวิร์ก 14K 14K ที่ชื่อผมเรียกผิดทุกที คนจีนที่เป็นมือสังหารซุน นั่นซุนเฉินมิงเฉินซุน มินเชยซุน ซุนหมิงเฉิน ซุนหมิงเฉินนั่นนะครับก็คือว่านั่นเขาก็ว่ากันว่าเป็นมือสังหารให้กับองค์กร 14K นี่แหละ ซึ่งเป็นจีนเทาที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้มีสาขาไปถึงอเมริกาไปถึงแคนาดานะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันคนละเรื่องเดียวกันหมด พิพาทโต้เถียงพื้นที่บนบกบนน้ำบ้านหนองจอกอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่สแกมเมอร์เรื่องนี้ไม่ใช่พื้นที่เรื่องนี้ไม่ใช่อ่าวไทยเรื่องนี้ไม่ใช่คุณเซนเรื่องนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเรื่องเดียวกันหมดเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเกี่ยวโยงกับสิ่งที่เรียกว่า International Crime Syndicate องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งมีรวมไปถึงทั้งนักการเมืองทหารและก็โจรไม่ว่าจากชาติใดก็ตามท่านกนกครับเท่ากับว่าพื้นที่นี้เขาต้องยึดกลับคืนมาให้ได้เขาก็เลยยิงปืนยิงป่วนทั้งวันทั้งคืนเอาแบบตรงๆเลยฮะการยิงป่วนแบบนี้ครับมันทำให้ขวัญและกำลังใจของฝั่งเรามันก็เครียดเหมือนกันนะเครียดมันก็เครียดอยู่ทีนี้ต้องดูว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับจากไอ้ประตูด่านของช่องจอมเนี่ยเราออกไปถึงประมาณ300 เมตรที่ไปคุมไอ้คาสิโนสแกมเมอร์อะไรทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ไปวางลวดหนามแล้วก็ไปขุดคูนะครับถ้าเขาจะเอาคืนเนี่ยมันก็ไม่ใช่งานที่ง่ายนะมันไม่ใช่งานที่ง่ายเพราะว่ากำลังที่เขาตอนเนี้ยถ้าเขาจะต่อรองก็คือทางด้านทิศตะวันออกก็จะมีช่องโชคอยู่ตรงยางอยมันก็เผชิญหน้ากันอยู่แล้วก็มาช่องปริงนี้เขาพยายามขยับแต่เขาขยับด้วยการทำเกษตรเหมือนกันทำไร่ทำสวนทำอะไรนะครับเนี่ยทั้งปีกทางด้านนี้แต่ถ้าปีกทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยตอนนี้เราคุมไปก็ไล่มาถึงช่องตะเลงจริงช่องตะเลงนี้จะห่างจากช่องจอมในประมาณ15 กิโลเนี่ยเราจะไล่อย่างนี้แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นมันจะเป็นพักอยู่3พักที่1พักที่2พักที่3เราคุม1 กับ 2อยู่เขายังอยู่3เขาก็พยายามจะขึ้นมาเพราะว่าระยะทางมันกว้างพยายามจะขึ้นมาสู่ที่เดิมเขาที่เดิมก็คือว่าพักที่1ชั้นบนสุดนะครับอันนี้เขาก็พยายามขึ้นชั้นที่2ก่อนชั้นที่3ถ้าเขาขึ้นมาตรงนี้ลักษณะของช่องจอมันก็จะเหมือนเป็นอ่าวอย่างนี้ปีกอยู่ทางด้านนี้ปีกอยู่ทางด้านนี้นะถ้าเมื่อเขาขึ้นมาทางด้านนี้เขาก็มาตัดหลังเราเลยตัดเราได้นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องกันทางด้านนี้แล้วเขาก็ยิงอยู่นั่นแหะเขายิงไอ้ที่ยิงนี่คือยิงข้างหน้าที่เผชิญหน้ากันยั่วยุไอ้วันที่เขายิงเนี่ยก็คือไอ้เขาเอาฝรั่งมาก่อนไงมาถ่ายมาทำคลิปเรายิงไปเตือนไป2 นัดแล้วเขาถอยพอเย็นมามันก็ยิงมา11 นัดไอ้ตรงนั้นแหละที่เขามาอ้างแล้วก็ให้อินฟลูของเขาชางต่างชาติไม่รู้เป็นชาติอังกฤษนะครับเขาก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อถึงนะฮะแต่ว่าก็คือเอามาแล้วก็มาฟ้องบอกนี่ไงทหารไทยข่มขู่ยิงอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละครับนี่คือสิ่งที่เขาพยายามหาวิธีการต่างทำว่าเราเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาให้สายตาโลกเขามองเห็นว่าไทยเป็นคนไม่ดีไอการปั่นของเขานะฮะคุณผู้ชมครับเขาปั่นได้เก่งมากเลยเนาะพยายามที่จะปั่นนะอินฟลูปั่นเก่งยังไงแต่ว่าผมเชื่อว่าฝั่งไทยเราสามารถตอบโต้ได้ทุกเรื่องนะครับอย่างล่าสุดกรณีนะที่เกิดขึ้นในคลิปวันที่18นะครับก็คือที่ฝั่งไทยเรากำลังขุดคูอยู่ใช่ไหมครับแล้วที่มีพระสงฆ์มานะครับมันมีอินฟลูคนหนึ่งเอาคลิปนั้นไปเผยแพร่แล้วก็บอกให้เห็นเลยนะฮะบอกนี่ไงว่าฝั่งไทยเนี่ยลุกเข้ามาในพื้นที่ไปขุดคลองนะครับในพื้นที่ของกัมพูชาที่เราขุดคลองเนี่ยในพื้นที่ของกัมพูชานะแต่สุดท้ายยังมีการบิดเบือนข้อมูลด้วยนะครับเนี่ยว่าฝั่งไทยเนี่ยต้องล่าไปเลยเพราะว่าทหารของกัมพูชาเนี่ยเก่งกาจสามารถจะไล่ทหาร พื้นที่ได้
เอาไปฟังเพื่อความบันเทิงหน่อยฮะฟังเพื่อความบันเทิง វាធ្វើសកម្មម្ដងទៅហ៊ានអាចោសៀមបានយកអាអ៊ិចមកជីកដីធ្វើបន្លាយជាប់ដបងលួសនឹងតែម្ដងបងប្អូនប៉ុន្តែបងតាហ៊ានយើងបាននិយាយប្រាប់វាបានដេញវាទៅវិញហើយបងប្អូនពួកអាចោហ្នឹងមួយថ្ងៃបងប្អូនណាវាធ្វើសកម្មភាពនៅលើទឹកដីខ្មែរយើងជារៀងរាល់ថ្ងៃតែម្ដងប៉ុន្តែបងតាហ៊ានយើងក៏បានដេញពួកវាទៅវិញហើយអញ្ចឹងបងប្អូនចែករំលែកវីដេអូនេះម្នាក់មួយផងដើម្បីពុកម៉ែបងប្អូនយើងបានដឹងសូមអរគុណ เนี่ยฮะอันนี้เพื่อความบันเทิงเฉยๆนะครับเพราะเราก็รู้มันไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องจริงคือว่าเราขุดอยู่ในฝั่งเราแหละแล้วทหารก็มาบอกให้หยุดเราก็ไม่หยุดไงพอไม่หยุดเราก็ขุดต่อนะแต่เขาเอาไปบิดเพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมและอวยทหารเขาเป็นฮีโร่อย่างนี้เราสามารถที่จะไล่ทหารไทยได้ก็มันก็เป็นเรื่องเดิมอีกใช่ก็คือพยายามที่จะสร้างคอนเทนต์อย่างฝรั่งเขาต้องสร้างคอนเทนต์เพื่อปลอบคนของเขาเองให้อยู่ในโลกของวิมานโลกของเทพนิยายถ้าเป็นอินฟลูกัมพูชาเองเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นคนของเขาเองใช่ไหมแต่นี่มีอินฟลูต่างชาติที่เป็นฝรั่งสิ่งที่ถ้าคุณสนใจผมแนะนำให้ไปรีเสิร์ชดูสงครามระหว่าง expat ในไทยกับ expat ในกัมพูชาสนุกมากอ๋อเหรอฮะมีเดี๋ยวก่อนนะไม่มีสงครามระหว่าง expat สงครามการสื่อสารสงครามปากนะครับก็คือว่า expat ชาวต่างชาติที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยก็กลายมาเป็นอินฟลูให้กับกัมพูชาในสงครามนี้อวยทุกเรื่องทางฝั่งเราก็เหมือนกัน expat ที่อยู่ในประเทศไทยก็เป็นอินฟลูให้กับฝั่งเราก็เชียร์ฝั่งเราเหมือนกันและที่สำคัญก็คือว่า expat ทั้งสองฝั่งเนี่ยการกระทำเช่นนี้ก็ได้ engagement ได้ follower ได้เป็นฮีโร่จากคนท้องถิ่นเยอะมากแล้วตอนนี้ก็ซัดกันนัวก็ซัดกันเองอีกแล้วก็คือผมจะยกตัวอย่างให้ว่าทางกัมพูชาเขาบิดอย่างเป็นขบวนการ organize ขนาดไหนนะครับมีครั้งหนึ่งผมได้รับเชิญสื่อต่างประเทศไปคุยเรื่องสงครามระหว่างไทยกัมพูชานะครับก็คุยผ่านออนไลน์นี่แหละเป็นภาษาอังกฤษผมก็เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่กัมพูชานี่โจมตีโรงเรียนคุณแม่คุณลูกมีคุณยายอุ้มหลานหนีระเบิดแต่หนีไม่ทันประชาชนชาวไทยชาวบ้านตายไปเยอะแยะผมก็เล่าให้ฟังในคอมเมนต์นะครับไม่รู้มาจากชาติไหนโลกไหนเต็มไปหมดไม่จริงกองทัพไทยโจมตีฆ่าชาวบ้านคนไทยเองและมาโทษกัมพูชาเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์เรียงกันตุบนี่ไอโอชัดๆเลยเนี่ยIO ไม่ IO แต่ก็มาอย่างนี้แหละครับและนี่คือสิ่งที่ผมพูดว่าเขามีขบวนการสื่อสารระดับนานาชาติที่แบบว่าเป็นกิจจลักษณะอย่างมากและมันก็จะทำให้คนหลายๆคนที่ไม่รู้เรื่องเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นจริงก็เหมือนชาวต่างชาติคนนี้แหละที่ไปยืนตอนนั้นแล้วเขายิงปืน2 นัดโป้งๆแล้วก็ตกใจแล้วก็สร้างภาพนั้นออกมาใช่ไหมฮะแล้วผมก็คอเอาเข้าไปเหมือนกันนะคอเอาเข้าไปนะครับด่าไปเลยใช่ไหมไม่ได้ด่าก็แค่ถามเฉยๆแล้วคุณไปทำอะไรตั้งแต่ตอนแรกผมอยากรู้ว่าคุณไปทำอะไรตรงนั้นตั้งแต่ตอนแรกแล้วดูเหมือนเขาไม่ใช่สื่อนะคุณอาจารย์ก็ได้เห็นคลิปคนนั้นมั้ยเขาที่ตัวใหญ่หน่อยเขาก็เป็นอินฟลูตลาดล่างนี่แหละไม่ใช่สื่อใช่ไหมเพราะสื่อลักษณะการเป็นสื่อไม่ได้เป็นอย่างนี้นะถามว่าต้นสังกัดคือใครมีต้นสังกัดไหมหรือว่าคุณเป็นฟรีแลนซ์สื่ออิสระภรรยาที่เป็นชาวเขมรเป็นต้นสังกัดเขาเป็นต้นสังกัดเขาไม่รู้อันนั้นไม่ใช่สื่อนะครับอันนั้นเมียสั่งมาหรือเปล่าไม่รู้จริงๆก็ไม่ได้ค่อยอยากให้พื้นที่อะไรเขามากนะเพียงแต่อธิบายให้ฟังว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นี้เราก็ต้องตอบโต้บอกมันไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะคือคุณอาจจะไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ควรจะไปอยู่แล้วต้องไหมครับแล้วเราก็ยิงปืนเตือนก็คือเป็นสิ่งที่เราทำด้วยความชอบธรรมของเราเองอยู่แล้วแต่เขาเอาไปบิดบอกว่าเราอ่ะใช่ไหมว่าเราลุกลานเขาก่อนว่าเรายิงมาแล้วก็ไปฟ้อง AOT ก็คือผู้สังเกตการใช่ไหมฮะนายกระโหลกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่มันวนอยู่อย่างเงี้ยก็ดูคุณมาลีเลย11 นัดเขายังบอกเขาไม่ได้ทำไม่ใช่เขาไม่ได้ยิงมาลีโสเจียตาใช่แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าการสื่อสารในระดับของกัมพูชานี่เราต้องเรียนรู้จากเขาเหมือนกันนะเขาเหมือนไวมากนะฮะแล้วเขาสร้างเป็นเรื่องราวเป็นสตอรี่ในแพทเทิร์นเดียวกันออกมาแล้วโหมออกมาบางทีด้วยความเคารพนะอย่างคนอื่นที่อยู่ต่างประเทศเขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยพอเขาเสพมาเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมเขาก็จะต้องไปฟังเฮ้ยมันจริงหรือเปล่านึกออกไหมฮะนั่นแหละครับที่สำคัญเพราะว่าผมรู้จักชาวต่างชาติเยอะมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศเยอะหลายคนเขาก็พูดแบบนี้ว่าหลายคนที่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยเขาได้แต่เสพข่าวแบบผ่านๆเขาเชื่อกัมพูชาเพราะว่าเขาโดนพูดกรอกหูซ้ำเติมซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่องเดิมๆว่าไทยเป็นคนกระทำก่อน
ไทยละเมิดพื้นที่เขาไทยโจมตีเขาก่อน ซึ่งมันโกหกทั้งนั้นแต่เขาได้ยินซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งเชื่อไป ยิงได้ยินซ้ำๆๆๆจนกลายเป็นจากความที่มันเป็นเท็จอะเฟกมันกลายเป็น repetition มันกลายเป็น reality เหนื่อยนะ เมื่อไหร่จะแก้ได้ล่ะฮะ ท่านกนกเราคุยเรื่องนี้ไม่รู้กี่รอบแล้ว ใช่ คุยตั้งแต่เริ่มมีปัญหากับกัมพูชาเราคุยกันไม่รู้กี่รอบ ไม่ มัน ครับ จะแก้ยังไงอะ เรา ประเทศไทยเราตั้งรับอย่างเดียวเลยเหรอ เราถอดบทเรียน โอ้ยเราจะถอดอีกกี่บทเรียนนะครับ เราถอดจนไม่มีอะไรเหลือแล้ว มันล่อนจ้อนหมดแล้ว เวลาเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมโบ เรา ถอดบทเรียนเกิดอะไรขึ้นถอดบทเรียน ไม่เป็นไรถอดไปล่อนจ้อนให้หมด อย่างเรื่องขออนุญาตนะฮะนอกเรื่องนิดเดียวอย่างรถไฟชนรถเมล์ เราก็ถอด ซึ่งมันเป็นโศกนาฏกรรมเขาก็บอกถอดบทเรียนหลังจากนั้นล่าสุดนี้มีรถไฟชนไรเดอร์อีกนี่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยเราถอดบทเรียนกันอีกนานแค่ไหนครับ คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวจะไปไกล เอากลับมาตรงนี้หน่อย พื้นที่ที่ต้องจับตาอีกพื้นที่หนึ่งนะฮะท่านกนกครับก็คือที่ห้วยตามาเรีย ตามรายงานนะครับจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงบอกว่าห้วยตามาเรียที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับตั้งอยู่บริเวณหน้าแนวเขาพระวิหารและสูงกว่าฝั่งกัมพูชา หากใครควบคุมพื้นที่นี้ได้เบ็ดเสร็จเนี่ยจะสามารถรุกคืบไปยังจุดยุทธศาสตร์อื่นๆได้ ทหารกัมพูชาไม่ยอมให้เราคุมพื้นที่นี้ได้ง่ายๆนะครับจึงเพิ่มกำลังพลและมีการยิงอาวุธเช่น เครื่องยิงลูกระเบิดเข้ามาในพื้นที่เพื่อเช็คแนวอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่กองทัพบกไทยก็มีแผนเดินหน้าสร้างอ่างเก็บน้ำจะไปสร้างเขื่อนบริเวณห้วยตามาเรียเพราะในเชิงยุทธวิธีทางทหารนั้นสายน้ำนี่แหละครับคุณผู้ชมจะช่วยสกัดไม่ให้ฐานกัมพูชาปีนขึ้นมาได้หรือระบายน้ำออกไปเพื่อป้องกันการบุกรุกได้นะครับซึ่งฝั่งกัมพูชาเองก็อ่านเกมยุทธศาสตร์นี้ออกจึงพยายามที่จะกดดันและขัดขวางไม่ให้ไทยสร้างอ่างเก็บน้ำได้สำเร็จท่านกนกครับในทางยุทธวิธีแบบนี้ทางทหารเนี่ยครับชัยภูมิของห้วยตามาเรียที่อยู่หน้าแนวเขาพระวิหารและสูงกว่าฝั่งกัมพูชามันมีความสำคัญระดับชี้เป็นชี้ตายได้ขนาดไหนครับห้วยตาเบเลียเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างเขาพระวิหารกับภูมะเขือนะครับเส้นทางที่ขึ้นภูมะเขือเส้นหนึ่งก็คือเส้นทางที่ลงจากถนนโค้งทางวัดแก้วแล้วลงไปห้วยตาเบเลียแล้วไปที่พารานอินทรีย์ซึ่งจะอยู่ใกล้กับห้วยตาเบเลียแล้วก็เดินขึ้นไปที่ถ้ำพระแล้วถึงจะไปภูมะเขือยอดภูมะเขือนี่คือเส้นทางที่เขมรเขาใช้ในเรื่องการส่งกำลังบำรุงเขาไม่ได้ไปขึ้นตรงปลายจะงอยอย่างนั้นไม่ได้ขึ้นตรงนั้นเขาขึ้นจากตรงนี้ครับถ้าเดินเนี่ยเขาจะขึ้นตรงนี้นะครับอีกเส้นหนึ่งก็จะอยู่ทางด้านช่องโดนอ่าวเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเราสร้างเขื่อนน้ำมันก็จะปิดพื้นที่นี้หมดเขาก็จะใช้ไม่ได้ปิดทางขึ้นคือทำเขื่อนแล้วให้น้ำมันใช่น้ำมันก็เทอะขึ้นไปข้างบนแล้วแต่ความสูงความสูงของเขื่อนสูงขนาดไหนระดับน้ำก็ไปขนาดนั้นก็คือให้มันจมอยู่ในบาดาลไปเลยว่างั้นเถอะเส้นทางตรงนี้ใช่ถ้าเราสร้างสำเร็จปุ๊บเขาไปไม่ได้เหมือนตัดผ่านน้ำถูกต้องเหมือนตัดทางสัญจรเขาเลยครับเนี่ยแล้วเขาถึงพยายามที่จะเข้ามาขัดขวางมายั่วยุมาอะไรแต่หลังพื้นที่เนี้ยขาเราขาดไปคนนะเหยียบทุ่นนะขาขาดเกียร์เป็น2ใช่ไหมฮะครับนั่นแหละเขมรหลังจากสงกรานต์มาเนี่ย3 ขาไปแล้วแถวเนี้ยนะครับที่เขาเหยียบเขมรนะฮะก็เพราะว่าฝั่งเขมรเหยียบกันเองใช่ไหมเพราะว่าเขาเอาคนใหม่เข้ามาไงเอาคนใหม่เข้ามามันไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงไหนมีทุ่นมีอะไรเหยียบกันเองเหยียบกันเองตั้งแต่สงกรานต์มานี่เหรอฮะครับหลังข้อมูลผมไม่ทราบ3 ขาแล้ว3 ขาแล้วนะทีนี้การใช้เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด40 มิลลิเมตรเนี่ยมันเป็นอาวุธของจีนแต่ของเราจะเรียกว่า M79 หรือ M203 อาวุธชนิดนี้เวลาเขายิงไปเนี่ยคนยิงเขาจะรู้อยู่ว่ายิงระยะเท่าไหร่นะไกลสุดของมันคือ400 หลาก็300 กว่าเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาตั้งปั๊บเนี่ยเขาก็จะรู้ว่ายิงไป200มันตกตรงไหนนี่คือการเช็คแนวเช็คระยะเขาก็จะสามารถที่เอาข้อมูลในพื้นที่เนี่ยไปวางแผนการยิงถ้ามีการลบต่อไปจะต้องใช้ระยะเท่าไหร่ยิงใส่ทหารไทยเขากะไอ้การเช็คแนวคือเช็คระยะว่าไอ้ปืนนี้ถ้าผมยิงระยะสัก200 เมตรปึ้งเป็นหล่นอยู่แถวนี้ตรงนั้นก็200ตรงนั้น200เพราะฉะนั้นเขาจะรู้แล้วตรงนี้คือ200ใช่ถ้าเลยเข้าไปเท่าไหร่เลยโเท่าไหร่
มันไม่เหมือนปืนเล็กไงปืนเล็กมันไม่รู้ระยะยิงไปนี่ก็ออกมาเป็นกิโลก็ได้ใช่ไหมแต่ไอ้เครื่องยิงนี่เขาถึงพยายามใช้เช็คแนวเช็คระยะ เพื่อที่จะไปวางแผนการใช้อาวุธหนักของเขานี่คือทหารเนี่ยเขาคิดกันอย่างนี้ นะครับเขาเลยเช็คแนวมาตลอดอย่างเงี้ยเพื่อเช็คแนวอย่างต่อเนื่องเช็คอยู่ตลอดเวลาก่อนที่จะมีการรบครั้งที่2เนี่ยเขาไปเช็คแนวที่พลานหิน8 ก้อนไงที่เขายิงมาอยู่เรื่อยนั่นก็คือเขาเช็คแนวพอรบกันจริงๆเขาก็ใช้อาวุธปืนใหญ่จรวดถล่มใส่ของเราที่อยู่ตรงนั้นนะครับพอเช็คแนวเสร็จเขาจะรู้แล้วว่าตรงนี้ต้องปรับวิธีการยิงกี่เมตรเพื่อให้ถึงเป้าหมายครับอย่างนี้ครับฝั่งไทยเราทำอะไรได้บ้างครับถ้าเขาเช็คแนวมาแบบนี้เราถามจริงๆคือเราถามแต่ฝั่งเขาอะเราใช้เครื่องมืออย่างอื่นเรามีเครื่องมืออย่างอื่นโอเคนะครับแค่นี้เนาะเราพูดแค่นี้เครื่องมืออย่างอื่นเพราะฉะนั้นไอ้การสร้างเขื่อนตรงนี้มันมีความสำคัญตรงห้วยตามาเรียครับเขาถึงพยายามจะขัดขวางไงขัดขวางที่จะไม่ให้สร้างถึงมีข่าวว่าเอารถถังขึ้นมาแล้วเนี่ยเอารถถังขึ้นมาอยู่ทางด้านเขาพระวิหารเอาขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นถนนคอนกรีตไงที่ขึ้นด้านหลังขึ้นมาได้แต่เราก็ยังยืนยันที่จะสร้างก็มันในเขตเราอ่ะเราก็มีสิทธิ์สร้างเนี่ยใช่ไงเราไม่ได้ไปสร้างในเขตเขมรเราสร้างในเขตเราเพียงแต่ตอนนี้กรมชลประทานก็ต้องไปวางแผนว่าจะสร้างตรงไหนสร้างไปแล้วเนี่ยประสานทหารว่าเมื่อสร้างเสร็จปั๊บโดยความสูงระดับไหนน้ำจะไปได้แค่ไหนนะครับอาจารย์โก้ก็เจอกับสื่อต่างชาติเนาะเวลาเราสื่อสารข้อมูลจากฝั่งเราไปให้สื่อต่างชาติเนี่ยเขารับฟังไหมหรือว่าเขาโดนล็อบบี้ไปหมดแล้วเอาพูดตรงๆเลยครับทำไมเราถึงเหมือนอ่อนในเรื่องของการสื่อสารกับต่างชาติสื่อไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าพวกเราพูดถึงสื่อ Wall Street Journal สื่อ BBC CNN New York Times พวกนี้ไม่มีปัญหาอันนี้เขามืออาชีพอยู่แล้วเขามืออาชีพอยู่แล้วเขาก็ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็จริงๆคำว่าสแกมโบเดียเนี่ยก็สื่อเมืองนอกนั่นแหละใช้คำนี้ใช่เป็นคนตั้งแต่พูดถึงประชาชนทั่วไปซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของอินฟลูเอนเซอร์ทั่วไปกัมพูชาเขาเข้าถึงอินฟลูเอนเซอร์เขามียุทธศาสตร์แน่ชัดเข้าถึงอินฟลูเอนเซอร์และอินฟลูเอนเซอร์นั้นโน้มน้าวให้ประชาชนในแต่ละประเทศนั้นเชื่อเรื่องที่กัมพูชากุขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าสมมุตินะใครไปเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะแถบยุโรปและคุณไปถามชาวบ้านกับเรื่องไทยกับกัมพูชาเนี่ยถ้าเขารู้นะว่ามี2ประเทศนี้อยู่บนโลกนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่ทั้งหมดแต่ส่วนเยอะเลยจะสงสารกัมพูชาและจะเชื่อเรื่องที่กัมพูชาแต่งขึ้นมาเพราะว่าพวกอินฟลูเนี่ยแหละเป่าหูตลอดเพราะเขาต้องการที่จะกระจายความเชื่ออันนี้ทั่วโลกเพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมให้กับเขาย้อนกลับมาอีกนั่นแหละนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่เขาต้องการที่จะลากไทยไปบนเวทีโลกเพราะว่าเขาวางกลยุทธ์ยุทธวิธีไว้มาตั้งนานแล้วว่าจะให้ชาวโลกนั้นเชื่อเขาเข้าข้างเขาและเห็นใจเขาแล้วเราทำอะไรได้บ้างในฐานะเราถอดบทเรียน อาจารย์โก้จะมาถอดบทเรียนอะไรอีกแล้วเอาคือเอางี้ก่อนเริ่มต้นเราต้องก็คือเป็นเรื่องเก่านะครับคือเราต้องจ้างล็อบบี้ระดับพรีเมียมที่วอชิงตันดีซีกัมพูชาเขามีเขาจ้างเขามีจำได้ไหมโดนัลด์ทรัมป์เคยพูดว่าโทษนะจำโค้ดไม่ได้จริงๆแต่ดูเหมือนพูดว่าไทยไปทำอะไรกัมพูชาก่อนเช็คอีกทีนะครับแต่ประมาณนั้นน่ะเขาพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าล็อบบี้เป่าหูไว้อย่างนั้นทีนี้เราต้องมีล็อบบี้ระดับอยู่วอชิงตันดีซีล็อบบี้ระดับเจนีวาต้องระดับนั้นสิครับล็อบบี้คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการสื่อสารระหว่างไทยกับกัมพูชามันทั้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ทั้งเรื่องการเมืองทั้งเรื่องเศรษฐกิจต่างๆนานาล็อบบี้ทำทุกเรื่องเพื่อที่จะให้การเจรจาระหว่างไทยกับดีซีหรือกับลอนดอนหรือกับปารีสหรือกับปักกิ่งหรือกับโตเกียวกับที่ไหนก็แล้วแต่การเจรจาต่อรองมันง่ายขึ้นและการที่เราจะสามารถส่งซอฟต์พาวเวอร์ไปโน้มน้าวให้ประชากรของแต่ละประเทศนั้นเชื่อเรามันง่ายขึ้นต้องมีล็อบบี้เป็นตัวเป็นตนอยู่ตรงนั้นคอยดูแล PR ให้กับเรา PR กับทั้งรัฐบาลของประเทศนั้นและกับทั้งประชาชนในประเทศนั้นมันคุ้มจริงมันคุ้มโดยเฉพาะมูลค่าทางเศรษฐกิจมันคุ้มอย่างมากเราก็เคยมีล็อบบี้ไหมครับท่านเหมือนเราเคยมีนะถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนเคยมีจ้างอยู่บริษัทหนึ่งหรืออาจจะเคยมีนานมาแล้วกันละครั้งหนึ่ง
แต่ก็ไม่ได้มีมานานแล้ว มันเป็นช่วงที่เหมือนสหรัฐกำลังจะขึ้นภาษี แล้วเราเข้าใจว่าทางไทยเราก็มีเหมือนพยายามจ้างล็อบบี้ไปแต่ไปไม่ถึงมั้ง พูดถึง2 ปีที่แล้วใช่ไหมครับว่าจ้างไม่ทันหรอก ใช่ไหม ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้เกิดเพราะท้ายสุดทำก็ออกมา 15-20% ใช่ไหมครับก็ไม่ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแต่คือมันต้องเป็นล็อบบี้ถาวรอยู่ตรงนั้นเลยและดูแลทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและภูมิภาคนี้ต้องถึงขั้นนั้นแต่เราก็พยายามสื่อสารนะฮะท่านกรมหลวงพยายามสื่อสารอยู่แล้วนะครับเราสื่อสารตามเขาไง แก้ตัวเราแก้เกมตลอดเขาเปิดมาเราแก้เขาเปิดมาเราแก้แต่เราไม่ค่อยนำเท่าไหร่ไม่นำยังไม่นำต้องนำไหมฮะต้องนำดิมันจะดูไม่สุภาพบุรุษหรือเปล่าฮะเกี่ยวไหมอย่าไปคิดอย่างนั้นได้ยังไงโอเคใช่ไหมครับในเมื่อว่าชาติต้องมาก่อนสิถูกนะเราต้องทำต้องลุยก่อนให้ท่านลองวัดระดับความตึงเครียดณตอนนี้ที่เราต้องเฝ้าระวังที่ชายแดนไทยกัมพูชา1 ถึง 10ท่าน10หมายความว่าตึงเครียดมากๆสุดๆเลยนะฮะท่านให้ระดับที่เท่าไหร่ณตอนนี้ที่เราเป็นอยู่ถ้าดูนะอยู่แค่5-6เท่านั้นเองยังไม่ไปถึง10ยังไม่ถึงแต่เราก็ต้องเฝ้าระวังแต่ว่าถ้าเราเฝ้าระวังไม่ดีมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในการที่เขาเข้ามายึดพื้นที่ในแต่ละจุดนะครับหน้านี้มันเป็นหน้าฝนนะหน้าฝนนี่เขาขึ้นมาอยู่ง่ายถ้าหน้าแล้งนี่เขาขึ้นมามันไม่มีน้ำหน้านี้เขามีน้ำมีอาหารการกินเข้ามาหาเห็ดหาหน่อไม้หาอะไรได้กินได้เพราะฉะนั้นเขาสามารถจะขึ้นมาได้เราจะเห็นว่าภาพที่ทหารเขมรเนี่ยเขาขึ้นมาเนี่ยเสบียงเขาไม่ได้ขนอะไรมามากนะครับเขาจะขนส่วนมากแค่ข้าวสารขึ้นมาอย่างอื่นเขาก็ไปหาเอาข้างหน้านะครับนั่นแหละถึงมีปัญหาว่าทำไมชาวบ้านถึงไปเจอทหารเขมรเพราะเขาข้ามเข้ามาเราต้องดูลักษณะป่านะครับป่าเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งเรามากกว่าฝั่งเขามันอยู่แค่ตีนเขาขึ้นมาเท่านั้นเองข้างล่างนี่เขาก็ทำเกษตรกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะหากินเขาก็ต้องเดินเข้ามาข้ามมาหากินในเขตเรานะครับเอาละคุณผู้ชมไปอีกประเด็นหนึ่งสั้นๆแล้วกันไหนพูดถึงอินฟูแล้วอินฟูเขมรก็มาเย้ยไทยนะครับบอกว่าเราเจออาเพศฮะไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขานะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นสิ่งที่เขากำลังแชร์กันอยู่นะครับบอกว่าไทยเนี่ยเจออาเพศนะครับกับเหตุการณ์อะไรฮะข่าวรถไฟชนกับรถเมล์ครับเขาบอกงี้นะครับบอกว่าเป็นเพราะคนไทยไปขโมยปราสาทคณาของเขา ก็เลยเจออาเพศบรรพบุรุษของชาวกัมพูชาเลยสาปแช่งให้ประเทศไทยเกิดภัยพิบัติอาเพศนะครับ คราวนี้ประเด็นคือไอการเชื่อมโยงของอินฟลูต่างๆเหล่านี้ไปเชื่อมโยงเรื่องอุบัติเหตุเข้ากับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการอ้างนะฮะสิทธิ์เหนือปราสาทคณาแบบนี้มันสะท้อนอะไรแสดงว่าในประเทศเขาก็ยังเชื่อในเรื่องของการสาปแช่งการเราเพิ่งไปทำพิธีบวงสรวงไงที่เป็นลำอยู่เมื่อวัน2 วันนี้เองใช่ไหมที่ปราสาทคณาเนี่ยเป็นข่าวคือโคมไปนะครับที่จริงแล้วเนี่ยที่ปราสาทคณาเนี่ยนะครับมันจะมีโบราณสถานที่เป็นเหมือนกับโม่อันใหญ่ๆผมก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นอะไรนะครับแล้วก็มีแท่นหินนะครับแล้วก็มีจุดเขาบอกว่าทางเข้ามันมี2 ทางใน2 ทางนั้นนะแต่ละจุดเนี่ยก่อนจะเข้าเนี่ยมันเป็นพิธีกรรมทางด้านศาสนาฮินดูนะครับจะต้องมีการกราบไหว้ในแต่ละจุดผมบอกว่าทางกรมศิลปากรเนี่ยช่วยค้นประวัติศาสตร์ทางด้านนี้และเอามาติดในแต่ละจุดตามโบราณสถานต่างๆที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีพวกซากกำแพงด้วยนะครับแต่ถ้าลักษณะภูมิประเทศที่กัมพูชาเขาเคลมมาเป็นของเขาเนี่ยมันไม่ใช่นะปราสาทคณาเนี่ยมันจะอยู่บนหน้าผาใกล้กับหน้าผาลักษณะถ้าเรามองมันก็จะเหมือนเป็นเส้นเขตแดนสันบันน้ำเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายกับภูมะเขือที่มันจะตัดอยู่นิดนึงเพราะนั้นปราสาทคณามันอยู่ข้างในนะครับมันก็อยู่ในเขตของไทยเพียงแต่ว่าเขาเข้ามาหลายปีแล้วเข้ามาทำบังเกอร์ทำบันไดขึ้นมาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแต่ตอนนี้เขาก็เจ็บใจเลยก็เลยมาเชื่อมโยงความเชื่อครับผมอาจารย์โก้มองประเด็นนี้อะไรผมมันเป็นอาเพศ
ผมไม่เชื่อ มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์แล้ว ผมไม่ใช่เรื่องบาปกรรมผมวิทยาศาสตร์อย่างเดียว ถ้าจะไปเชื่อเรื่องนั้นก็ถามกลับไปได้ว่ากัมพูชาไปทำอะไรถึงโดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันไม่เกี่ยวกันน่ะมันไม่เกี่ยวกันเลยเรื่องบุญเรื่องกรรมผมว่ามีเพื่อนคุณมาแล้วเนี่ยเควินสมิธอะไรเนี่ยทำไมเขามาทำอะไรฮะ ทำไมในคอมเมนต์โอเคเขาคอมเมนต์มาบอกว่าเรา gutless ก็คือความหมายคือไม่คือกลัวขี้ขาตาขาวอ่ะใช่ไหมครับนี่ผมกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่นะครับมันมีคอมเมนต์ขึ้นมาจากเข้าใจว่าน่าจะเป็นฝรั่งที่ไปยืนอยู่ตรงหน้าในพื้นที่ที่เขาห้ามไปนะครับเขานั่งดูเราอยู่เขาดูอยู่ฮะเขาดูอยู่ครับเขาดูอยู่แล้วครับผมไม่ดูเขาแต่เขาดูเขานั่งอยู่ตรงพื้นแล้วก็คุณเซนนั่งอยู่ตรงเก้าอี้เป็นไปได้แล้วก็มีการยิงปืนจากฝั่งไทยใช่ไหมครับแล้วเขาก็สร้างเป็นดราม่าตื่นเต้นนู่นนี่นั่นแล้วก็ผมก็ถึงพาดพิงถึงเขาใช่ไหมฮะพาดพิงถึงเขานู่นนี่นั่นผมแค่อยากรู้ว่าเขาไปทำอะไรตรงนั้นตั้งแต่ตอนแรกเขาไม่ได้ใส่เสื้อสื่อไม่ได้อะไรเลยนะครับถ้าไปดูคลิปของเขาคือผมไม่อยากจะเปิดคลิปไม่อยากจะให้มูลค่าของเขานะไม่แต่ประเด็นคือผมแค่ถามกลับไปว่าตกลงคุณคือผมมีคำถามว่าคุณไปทำอะไรตั้งแต่ตรงนั้นตั้งแต่ตอนแรกเพราะมันเป็นพื้นที่ที่จริงๆมันเป็นพื้นที่ที่มัน off limit อ่ะใช่ไม่ควรที่จะไปอ่ะมันเป็นพื้นที่ตึงเครียดกันอยู่ระหว่างทหาร2ฝั่งแต่เข้าไปในฐานะอะไรเขาเป็นต้นสังกัดของเขาคืออะไรพอผมทักไปแค่นี้ทีมงานของผมก็เขียนข้อความไปหาเขาว่าเราอยากจะสัมภาษณ์คุณนู่นนี่นั่นเขาก็ด่ากราดผมกลับว่าผมไม่มืออาชีพนู่นนี่นั่นถูกต้องไหมครับแล้วก็ล่าสุดก็เข้ามาคอมเมนต์ในแชทใช่ไหมฮะแล้วเขาบอกสวัสดีประเทศไทยฮัลโหลไทยแลนด์ใช่ไหมเขาบอกว่าสื่อของคุณเนี่ยขี้ขาตาขาวก็คือหมายถึงผมแหละ Why is name me man แล้วเขาบอกว่าแต่ให้รู้ไว้ว่าผมไม่เกลียดคุณเลยนะครับแต่ผมเกลียดพวกหัวรุนแรงพวกทหารแล้วก็รัฐบาลใช่ไหมครับแต่คนธรรมดาประชาชนคนทั่วไปผมไม่ได้เกลียดนะครับแล้วคุณไม่คิดเหรอครับว่าเราควรจะได้สันติภาพอยากได้สันติภาพณตอนนี้คุณไปบอกกัมพูชาเถอะครับอย่ามาบอกไทยคนที่ต้องการสันติภาพ the country that want peace is Thailand นึกออกป่ะเขาไม่ทำอย่างนี้สันติภาพไม่มายั่วยุไม่ไปเอากำลังขึ้นมาหรอกใช่ก็อย่างที่บอกผมก็ไม่ได้อยากจะให้ความสำคัญอะไรกับคนนี้เพราะผมไปตรวจสอบมาแล้วเช็คมาแล้วก็ไม่ได้เป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือในระดับก็เป็นอินฟลูตลาดล่างอยู่ที่กัมพูชาต้องการ engagement ต้องการให้คนกัมพูชานั้นรักเขาชอบเขาเดินไปไหนก็อยากถ่ายรูปด้วยแล้วก็เมียสั่งมาก็เท่านั้นแหละไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นผมไม่รู้จักเขาอาจจะมาจากองค์กรใหญ่เป็นสายลับองค์กรใหญ่มาองค์กรสื่อใหญ่หรือเปล่าผมไม่ได้เลยมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นต้องการ engagement ต้องการเป็นที่รักที่ใคร่คุณไปดูเขาหรือเปล่าคุณไปเช็คประวัติเขาผมติดตามเขาตลอดอ่ะคนนี้เหรอผมเป็นแฟน number one เลยอ่ะคนนี้เหรอคนนี้เลยตื่นเช้ามาผม hello Kevin อ๋อเหรอใช่ you wanna say something to him ไม่ต้องหรอกเนาะอ๋ออย่างนั้นเลยฮะอย่างนั้นเลยโอเคไม่เป็นไรสบายชิวๆแค่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับคุณผู้ชมเนี่ยอาจารย์ศิโรจน์ดูรายการอยู่แล้วครับทำไมผมไม่เห็นจะขึ้นตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ศิโรจน์ค้ามไพบูลย์ดูรายการเราอยู่นะครับบอกว่าอะไรนะใช้ช่องอะไรศิโรจน์ทอล์กเหรอครับเห็นแล้วครับรายการวันนี้สนุกมากขอบคุณมากครับอาจารย์ศิโรจน์วันไหนสะดวกมากมานั่งคุยกันหน่อยอยากนั่งกับอาจารย์ศิโรจน์อีกสะดวกมาไฟรุ่นเนี่ยสะดวกมาโอเคอาจารย์ศิโรจน์บอกแล้วสะดวกวันไหนบอกต้องโบมาจะได้มานั่งพูดคุยกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะจริงๆมันก็คือเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะไว้วางใจไม่ได้เพราะเราเจอมาหลายรอบนะครับกับการลอบกัดนะฮะของฝั่งกัมพูชานะครับนะฮะที่มารุกรานเราใช่ไหมฮะที่ละเมิด MOU ปี 43 ของเราต้อง600 กว่ารอบใช่ไหม600 กว่ารอบมาละเมิดเรามาตลอดเลยนะครับก็ผมว่าจริงๆอินฟลูตลาดล่างของคนนี้เขาน่าจะไปศึกษาประวัตินิดนึงนะว่าตกลงมันอะไรคืออะไรก่อนที่จะมา แสดงความคิดเห็นนะครับคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะผมมีอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะครับมีวิเคราะห์กันหนาเนี่ยอาจจะไม่ให้ท่านกนกวิเคราะห์มาที่ผมใช่ไหมนักสื่อสารทางการเมืองนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นคุณผู้ชมครับอย่างนี้เป็นข่าวที่
ชิงพื้นที่สื่อเกือบทุกสำนักแล้วนะฮะ ครับผม มันเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้นะครับก็คือข่าวคุณสุชาติชมกลิ่น เหตุการณ์มันเริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับมันเริ่มต้นจากก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยผลสำรวจของภาคเอกชนกกร.เกี่ยวกับ 10 องค์กรรัฐที่มีความเสี่ยงในการรับสินบนมากที่สุด โดยกรมควบคุมมลพิษ ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ถูกจัดให้อยู่ในอันดับหนึ่งนี่ฮะโดยมีมูลค่าการเรียกรับสินบนเฉลี่ยสูงถึง 12,160 บาทต่อครั้งเฉลี่ยนะฮะต่อครั้งนอกเหนือจากกรมควบคุมมลพิษแล้วนะครับในผลสำรวจยังมีรายชื่อหน่วยงานอื่นๆในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งด้วยความเคารพท่านสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะฮะก็ติดอันดับด้วยนะครับหน่วยงานอื่นๆยกตัวอย่างเช่นกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติใช่ไหมฮะที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนเข้าประชุมวันนี้เองครับก่อนเข้าประชุมครม.วันนี้คุณสุชาติได้ถูกสื่อถามในประเด็นความโปร่งใสนี้นะครับซึ่งคุณสุชาติเองด้วยความเคารพท่านนะครับเพราะท่านก็เคยให้เกียรติมารายการเรานะครับแต่สื่อบอกว่าท่านแสดงอาการไม่พอใจโดยระบุว่าตนเองเป็นหัวหน้าครอบครัวก็คือหัวหน้าครอบครัวกระทรวงนะครับเปรียบหน่วยงานทั้ง9หน่วยงานที่อยู่ภายใต้กระทรวงนี้เหมือนลูกเมื่อมีคนมากล่าวหาลูกก็ต้องออกโรงปกป้องก่อนเป็นอันดับแรกแล้วค่อยให้ปลัดกระทรวงและอธิบดีแต่ละกรมออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงและตั้งคำถามย้อนกลับที่สื่อนะครับบอกว่าถ้าโพลมาชี้หน้าว่าครอบครัวของสื่อมวลชนแย่สื่อจะรับได้ไหมขณะที่นักข่าวแย้งทันทีนะครับบอกว่านี่เป็นเรื่องของการทำงานของภาครัฐนะจะเอามาเปรียบเทียบเป็นครอบครัวไม่ได้นักบริหารที่ดีควรจะต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงให้แน่ชัดก่อนที่จะออกตัวปกป้องลูกน้องไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นการไม่ยอมรับกระบวนการตรวจสอบหลังจากที่ท่านถูกจี้ถามแบบนี้เขาบอกว่าจี้ถามอย่างหนักด้วยนะครับคุณสุชาติแสดงสีหน้าตามที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอตอนนี้ครับท่านคิดว่าพอใจหรือไม่อย่างไรและหลังจากนั้นเดินฝ่าแหวกวงล้อมสื่อมวลชนออกไปทันทีซึ่งจังหวะนั้นคุณผู้ชมครับคุณสุชาติได้เดินไปกระทบไหล่ชนไหล่ของผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำทำเนียบรัฐบาลท่านหนึ่งจนสื่อท่านนั้นพูดว่าเดินชนกันอย่างนี้เลยเหรอและมีเสียงคุณสุชาติพูดเปรยๆขึ้นมาเบาๆระหว่างเดินต่อไปประโยคที่ท่านพูดคืออะไรฟังครับผมเองผมชัดเจนชนอย่างนี้เลยชนผมเองอย่างนี้คุณผู้ชมมันเบามากแต่กลายเป็นประเด็นเนื่องจากว่าท่านพูดประโยคว่ารู้จักกูน้อยไปมึงรู้จักกูน้อยไปตอนเดินไปนะครับแต่หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นประมาณสัก1 ชั่วโมงครึ่งนะฮะคุณสุชาติไปประชุมครม.เสร็จใช่ไหมครับก็มีสั่งให้ทีมงานเนี่ยไปประสานกลับมาที่ผู้สื่อข่าวท่านนี้เพื่อที่จะขอเคลียร์ใจจากนั้นคุณสุชาติเดินลงมาไปพบกลุ่มสื่อมวลชนพร้อมยกมือไหว้ขอโทษนักข่าวคู่กรณีทันทีและจับมือเคลียร์ใจตรงนี้นี่ฮะแบบนี้ครับไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนครับไม่ต้องขอโทษไม่มีปัญหาอะไรผมทำการไปคือเราต้องขอโทษไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษคือที่พี่แนะนำผมน้อมรับไว้แล้วเดี๋ยวให้นำไปว่าการแต่ว่าวันเช้าต้องขอโทษพี่ขอบครับพี่ขอบครับแล้วพี่ผมเป็นน้องพี่ขอโทษทีขอโทษทุกท่านนะครับได้แต่พี่น้องท่านไหนขออนุญาตมาทำความเคารพพี่ผมก็เป็นน้องจริงพี่ขอโทษจริงๆพี่ทุกเรื่องพี่ได้ขอบคุณนะครับพี่ผู้สื่อข่าวอาวุโสท่านนี้นะครับท่านก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากใช่ไหมฮะท่านก็บอกว่าจริงๆก็อยากจะก้าวข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆไปท่านมาขอโทษท่านก็รับขอโทษรับแต่ท่านก็ยังยืนยันว่าต้องให้ท่านไปตรวจสอบนะครับไอ้เรื่องของ
นะฮะไอ้คะแนนที่ออกมาใช่ไหมครับว่ากลายเป็นว่ามีหน่วยงานหลายหน่วยงานภายใต้กระทรวงทรัพยากรเนี่ยใช่ไหมมีการเรื่องของการเรียกรับสินบนเนี่ยหลายหน่วยงานเลยนะฮะแต่เรื่องนี้มันสะท้อนอะไรให้กับอาจารย์โก้ครับสื่อสารทางการเมืองคือประโยคที่ว่ามึงรู้จักกูน้อยไปมันไม่ใช่การสื่อสารของรัฐมนตรีมันคือการสื่อสารของนักเลงข้างถนนและผมเชื่อว่าประชาชนชาวไทยทุกคนไม่มีใครรู้จักคุณสุชาติน้อยไปเรารู้จักคุณสุชาติดีเราจึงไม่แปลกใจในคำพูดและการกระทำของคุณสุชาติแต่คำถามที่อยากจะถามคุณสุชาติก็คือคุณสุชาติรู้จักหน้าที่ของตนหรือไม่เราประชาชนไม่ได้จ้างคุณให้ไปเป็นหัวหน้าครอบครัวของหน่วยงานเราจ้างคุณให้ไปบริหารหน่วยงานภายใต้กระทรวงของคุณบริหารให้มีความโปร่งใสมีธรรมาภิบาลบริสุทธิ์ไม่มีทุจริตเพราะฉะนั้นถ้าหากมีการกล่าวหาว่าทุจริตเกิดขึ้นในฐานะลูกจ้างของประชาชนคุณสุชาติควรที่จะน้อมรับและไปตรวจสอบว่าข้อกล่าวหานั้นจริงหรือไม่ใช่ออกมาพูดว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวขอโทษครับข้าราชการทุกคนในหน่วยงานและในกระทรวงเหล่านั้นเขามีพ่อเขามีแม่ของเขาอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับคุณคุณเป็นผู้บริหารที่ประชาชนจ่ายเงินเดือนจ้างไปทำงานเพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าคุณสุชาติพูดว่ามึงรู้จักกูน้อยไปเพื่ออะไรแต่ผมอยากจะพูดแทนประชาชนว่าอย่างน้อยที่สุดผมรู้จักว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณสุชาติคืออะไรและมันไม่ใช่ในสิ่งที่คุณสุชาติทำชัดเจนครับอาจารย์โก้ให้ของขวัญเลยเหรอต้องให้ของขวัญครับเพราะต้องเป็นกำลังใจให้อาจารย์โก้ครับใช่ไหมเพราะอาจารย์โก้ต้องการกำลังใจมากๆแล้วตอนนี้มากครับมากครับคุณสุชาติเขาดูอยู่ครับคุณสุชาติดูอยู่ไม่เป็นไรครับเราสื่อสารไปกับคุณสุชาติแต่ทั้งคุณสุชาติทั้งคุณเควินสมิธก็แท็กทีม มาจัดการกับอาจารย์โก้แล้วก็อาจารย์ทินอย่าเรียกผมอาจารย์ผมไม่เกี่ยวครับไม่เป็นไรเรามีท่านกนกไว้ไปที่เราอยู่ข้างหลังท่านกนกเนี่ยท่านกนกของหน้าแทนคุ้มครองเราใช่ไหมปกป้องเราได้ใช่ไหมขออนุญาตนะท่านกนกครับอันนี้คือเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับนี่ฮะอาจารย์โก้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้ทั้งสองท่านครับอาจารย์ก็อาจจะต้องใช้เยอะๆในช่วงนี้นะฮะใช่ไหมท่านกนกแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถนะฮะเว่ยเซิงอันเฉียนอยู่กับเราถกไม่เถียงขอบคุณมากๆครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับขอบคุณมากๆครับมอบให้กับแขกรับเชิญของเราทั้ง2ท่านเลยนะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่ครับขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายนะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแพ็คและยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่เหนื่อยใช่ไหมไม่ใช่เหนื่อยครับกำลังบอกว่า
ชื่นใจมีผู้สนับสนุนเห็นคุณค่าของเราอยู่นิดนึง ยกระดับการดูแลผิวของผู้ชายครับ ด้วย Oriental Princess for Men นะครับที่ประสานสารสกัดธรรมชาติเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยครับ โดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Natural Rejuvenating Complex นะฮะและสารสกัดจากคาคาดูพลัมวิตามินซีสูงนะครับช่วยฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงกระจ่างใส และคุมมันแบบ Multi-Function ครบจบทั้งผิวหน้าและผิวกายในขั้นตอนเดียว พร้อม 3 ผลิตภัณฑ์น้ำหอม Signature Scent ที่รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อเสริมบุคลิกและสร้างความประทับใจในทุกมิติเลยนะครับ วันนี้คุณผู้ชมโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะรายการถกไม่เถียงเท่านั้นนะครับ ซื้อสินค้า Oriental Princess for Men ลด 50% ทันทีจากราคาปกตินะครับ เพียงสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ หรือว่าจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อน Screen Capture ก็ได้นะครับ เพื่อไปลงทะเบียนรับโค้ดส่วนลด และนำมาใช้ที่ร้าน Oriental Princess กว่า 340 สาขาทั่วประเทศครับ หรือสั่งซื้อผ่าน LINE สาขาพร้อมรับสิทธิ์สมาชิกตลอดชีพสำหรับลูกค้าใหม่นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2569 นะครับ นี่คือ Oriental Princess for Men นะครับ สแกน QR Code เลยนะครับ ลด 50% เลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ แล้วก็มอบนี่เป็นน้ำหอมนะฮะ Oriental Princess for Men Mysterious Allure นะครับ ให้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับ ท่านกนกครับ แล้วก็ท่านอาจารย์โอ้นะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับต่อกันที่ Star Air ครับคุณผู้ชมเครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเรา ไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบนะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วนะครับเงียบด้วยมั่นใจได้นะครับทั้งความทนทานและคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานนี่ประหยัดพลังงานใช่ไหมคุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมสำหรับใครที่กังวลค่าไฟช่วงหน้าร้อนไม่ต้องห่วงครับ Star Air ของเรามี Air Solar Hybrid นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ถึง 60% คิดถึง Air ตัวใหม่ต้อง Star Air นะครับสนใจติดต่อได้ที่ Line @StarAir มีตัว E ติดท้ายด้วยครับ @StarAir หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค้นหาตัวแทนได้ใกล้บ้านท่านที่ www.starair.com นะครับขอบคุณมาก ๆ นะครับและวันนี้ทาง Star Air ของเราใจดีครับมีกิจกรรมมอบเสื้อยืด Star Air Limited Edition ยูใสนะมีบอกเอาขึ้นมานี่ เมื่อกี้ภาษาอะไรนะ ภาษาอีสานหลากหลายภาษาเลยคนนี้ Star Air Limited Edition นะครับให้กับแฟน ๆ รายการถกไม่เถียงที่ดูไลฟ์ผ่านช่องทาง Facebook นะฮะช่องทาง Facebook ถกไม่เถียงนะครับกติกาง่ายมากครับเพียงตอบคำถามว่าสำหรับคุณอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดของแอร์ยุคใหม่ความเย็นเร็วความเงียบการประหยัดพลังงานหรือสุขภาพของคนในบ้านและเพราะอะไรนะครับพิมพ์คำตอบพร้อมติด Hashtag Star Air ใน Facebook Live ของถกไม่เถียงวันนี้คอมเมนต์ไหนประทับใจทีมงานที่สุดนะครับก็รับเสื้อยืด Star Air Limited Edition ไปเลย1ตัวของมีจำนวนจำกัดนะครับนี่นะฮะจัดไปอย่าลืมนะครับประกาศผลผู้โชคดีใช่ไหมฮะวันที่เท่าไหร่28 พฤษภาคมครับ28 พฤษภาคมเราจะประกาศผู้โชคดีเงื่อนไขการรับรางวัลก็คือผู้โชคดีต้องแอดไลน์ @StarAir แล้วก็ติดต่อรับเสื้อจากทีมงาน Star Air นะครับเดี๋ยวเราประกาศเสร็จปุ๊บคุณก็แอดไลน์ Official เข้ามาแล้วก็ติดต่อทีมงาน Star Air เพื่อรับเสื้อ Limited Edition โอเคไหมเคลียร์ไหมโอเคไหมครับคุณทินรวยไม่ไหวแล้วโอ้สาธุคนเดียวกันนั่นแหละคุณริชชี่แชนก่อนหน้านี้เขียนว่าถ้าเหนื่อยมากก็ลดจำนวนผู้สนับสนุนไม่เอาคุณไม่ลดใช่ไหมยอมเหนื่อยผมไม่ลดยอมเหนื่อยไม่ลดมีแต่เขาจะขอเพิ่มมีแต่จะขอเพิ่มท่านกนกนะให้เรายังทำรายการได้ต่อไปนะครับ Work hard for the money Work hard for the money เอาละครับคุณผู้ชมก็เดินหน้ากันต่อสำหรับประเด็นไทยกัมพูชาก็ต้องเฝ้าระวังติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับท่านกนกเราประมาทไม่ได้นะครับเขาก็พยายามที่จะปั่นแล้วก็ลุกล้ำพื้นที่ของเรามาอย่างตลอดเราต้องรู้เท่าทันและที่จริงเราควรต้องสื่อสารให้เก่งกว่านี้ถูกต้องไม่เถียงเลยสงครามข้อมูล information warfare มีความสำคัญไม่แพ้กว่าสงครามด้านอื่นๆครับสุดท้ายสุดฝากผู้ประกอบการ SME หน่อยได้ไหมฮะท่านกนกผมขออนุญาตทางรายการของเรามีโครงการดีๆนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะขยายธุรกิจไปสู่โลกออนไลน์นะครับตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart นะครับมีโครงการไทยช่วยไทยสแกน QR Code ตอนนี้เลยนะครับ
เปิดโอกาสให้กับร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบนะครับพิเศษสุดๆครับเพราะร้านค้าที่ผ่านการคัดเลือกก็จะได้รับสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 30,000 บาทเลยนะครับคูปองสนับสนุนเนี่ยสูงสุด 25,000 บาทนะค่าส่งนะถ้าจะส่งอีก 5,000 บาทนะครับยังมีการโปรโมทผ่านไลฟ์คอมเมอร์สร่วมกับ KOL อีกนะครับ GP 0% ตลอดโครงการนะฮะตอนนี้คุณก็รู้ใช่ไหมแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของต่างชาติที่คนใช้กันเยอะๆเนี่ย GP นี่ลอกกันมา 20 กว่า%นะฮะอันนี้ 0% ครับยังมีการรองรับระบบ e-tax invoice ด้วยนะครับผู้ประกอบการท่านไหนมีของดีสินค้าเด็ดอยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้านะครับสมัครเข้าร่วมโครงการได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับที่เว็บไซต์ www.thaichoythai.net นะครับรีบสมัครด่วนสิทธิ์มีจำกัดนะครับสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นี่คือโครงการดีๆจาก SME ธุรกิจนะฮะกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วก็ Thailand Post Mart นะครับเรียบร้อยนะฮะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเอาละขอบคุณมากนะฮะอาจารย์ขอบคุณครับท่านกนกครับแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่กลับมาอีกนะครับเรามาช่วยเราขายของกันต่อขอให้ท่านดูนะครับขอบคุณครับอาจารย์กนกครับขอบคุณผู้ชมที่ตามครับทั้งหมดนี้คือตรงไปถึงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ